เรื่องย่อฉบับเต็มแสนรักทางช่อง 3 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาที ตอนที่ 1 ครอบครัวตรงพาณิชย์ตระกูลที่มั่งคั่งตระกูลหนึ่งในจังหวัดราชบุรีได้เปิดกิจการใหม่ชื่อว่าโรงแรมเจริญรุ่งบริหารกิจการโดยเฒ่าแก่จิวผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวและคุณนายเหมยภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานเหมยและจิวมีลูกชายด้วยกัน3คนคือรักระวีและรณกรทั้ง3คนเบื่อการพบปะผู้คนจึงแอบพากันไปขับรถเล่นโดยมีระวีเป็นคนขับแต่ระหว่างทางกลับเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถจักรยานของราณีหลานสาวของป้าพิสมัยคู่อริคนสำคัญของคุณนายเหมยระวีและรณกรต่างก็รักแรกพบกับราณีทันทีท่ามกลางความชื่นมื่นในงานเปิดโรงแรมเฉินชายหนุ่มที่เดินทางมาจากเมืองจีนหอบหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้ามาหาเฒ่าแก่จิวเฉินสร้างความช็อกให้กับคุณนายเหมยด้วยการอ้างตัวว่าตนเป็นลูกของเฒ่าแก่จิวในขณะเดียวกันพิสมัยก็ตามมาด่าทอคุณนายเหมยเรื่องที่3ตีไปขับรถเฉี่ยวชนหลานสาวของตนเองถึงโรงแรม3ตียอมขอโทษและรับผิดพิสมัยจึงยกโทษให้แต่ก็ยังไม่วายทะเลาะกับคุณนายเหมยก่อนกลับเมื่อกลับถึงบ้านเฒ่าแก่จิวเล่าเรื่องราวของเฉินให้คุณนายเหมยฟังและยอมรับว่าเฉินคือลูกเฒ่าแก่จิวและ3ตีช่วยกันขอร้องคุณนายเหมยจนเหมยใจอ่อนยอมให้เฉินอยู่ด้วยวันต่อมา3ตีมาเที่ยวตลาดพร้อมกับจันแรมสาวใช้ที่เหมยให้ตามมาเฝ้า3ตีรักแอบหนีไปเที่ยวส่วนระวีและรณกรก็มาเจอกับราณีที่มาซื้อของที่ตลาดพอดีระวีจึงสานต่อความสัมพันธ์กับราณีระหว่างทางทั้งสองไปมีเรื่องกับพวกขี้เหล้ารณกรจึงไปตามคนมาช่วยทำให้3ตีบาดเจ็บจันแรมจึงรีบมาแจ้งข่าวกับคุณนายเหมยเมื่อกลับถึงบ้านคุณนายเหมยโกรธระวีมากที่ไปช่วยราณีจนพานโกรธรักและรณกรด้วยแต่เฒ่าแก่จิวก็ช่วยพูดจนคุณนายเหมยหายโกรธที่บ้านของพิสมัยโกรธมากที่ทับและชเอมดูแลราณีไม่ดีและกำชับไม่ให้ราณีไปยุ่งกับลูกๆของคุณนายเหมยอีกรณกรชวนรักและระวีไปว่ายน้ำแต่ระวีดันเป็นตะคริวเฉินจึงมาช่วยไว้เมื่อเหมยรู้ก็ว่าระวียกใหญ่แต่ก็ไม่ยอมรับที่เฉินช่วยเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นบุญคุณกันตอนที่2คืนนั้นราณีคุยกับชเอมสาวใช้โดยชเอมเตือนว่าอย่าคิดไปไกลเพราะพิสมัยและคุณนายเหมยเกลียดกันมากยังไงระวีและราณีก็ไม่มีทางคบกันได้ที่บ้านของคุณนายเหมยรักแอบซื้อหนังสือโป๊มารณกรจึงขอดูด้วยและชวนระวีไปดูด้วยแต่ระวีไม่ดูส่วนเฉินก็น้อยเนื้อต่ำใจในชะตาชีวิตของตัวเองและโกรธคุณนายเหมยที่ไม่ยอมรับในตัวเขาวันรุ่งขึ้นราณีก็กลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนประจำที่กรุงเทพส่วน3ตีก็ไปโรงเรียนเหมือนกันแต่ก่อนไปรักได้เอาหนังสือโป๊ไปแอบฝังเอาไว้ระวีแอบปีนรั้วโรงเรียนไปหาราณีที่โรงเรียนหญิงล้วนแต่โดนครูจับได้จึงถูกพักการเรียน3วันครูจึงโทรมาแจ้งเหมยจึงบอกกับเฒ่าแก่จิวเฒ่าแก่จิวจึงให้เหมยช่วยฝากครูให้เฉินไปเรียนด้วยแต่เหมยบอกว่าให้เอาไว้ก่อนเฉินมาเจอหนังสือโป๊ที่รักแอบมาซ่อนไว้เข้าทางเฉินที่คิดจะแก้แค้นคุณนายเหมยพอดีเฉินจึงพาทั้ง3ตีเที่ยวซ่องจนรักติดเที่ยวซ่องตามแผนของเฉินเมื่อราณีกลับมาจากกรุงเทพระวีจึงนัดราณีมาพบที่วัดเพื่อสานต่อความสัมพันธ์พอถึงวันสอบปลายภาครักไม่ได้ไปสอบเพราะป่วยเป็นหนองในจากการเที่ยวซ่องจนทำให้คุณนายเหมยโมโหบ้านแตกตอนที่3เหมยโกรธและอับอายมากจึงเค้นถามรักจนได้คำตอบว่าเฉินเป็นคนพาน้องๆไปเที่ยวซ่องเหมยรีบไปหาเฉินที่โรงสีทันทีและไล่เฉินออกไปอยู่ที่อื่นสั่งห้ามไม่ให้มายุ่งกับลูกชายของตนอีกเฒ่าแก่จิวสงสารเฉินจึงพาไปหาบ้านเช่าให้อยู่และวางแผนให้เฉินดูแลโรงสีด้วยความอับอายคุณนายเหมยจึงไม่ให้รักไปสอบและบังคับให้รักเรียนซ้ำชั้นเพื่อให้ข่าวเงียบไประหว่างที่รักป่วยคุณนายเหมยให้จันแรมมาดูแลรักจนทั้งสองใกล้ชิดกันด้วยความทะเยอทะยานของจันแรมจนเผลอแอบได้เสียกับรักส่วนระวีก็ได้กระโดดน้ำลงไปช่วยราณีที่ถูกผลักตกน้ำจนทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นเฉินได้เจอกับหงโยกที่เป็นแม่ค้าขายหมูในตลาดเป็นครั้งแรกเฉินก็ตกหลุมรักหงโยกทันทีรณกรซักถามระวีจนรู้ว่าระวีไปเที่ยวกับราณี
ทำให้เขาเสียใจมากเพราะเขาก็รักราณีเช่นกันรักแอบมีอะไรกับจันแรมและรณกรมาเห็นเข้ารักจึงขู่ว่าห้ามบอกคุณนายเหมยและยืนยันว่าเขาไม่มีทางเอาคนใช้มาเป็นเมียแน่นอนส่วนระวีนัดพบกับราณีแต่เฉินไม่เห็นเข้าจึงถามจนรู้ว่าระวีแอบคบกับราณีจึงขอให้ระวีช่วยจีบหงโยกเพื่อแลกกับการปิดปากเรื่องราณีแต่คงไม่ทันการเพราะพิสมัยได้ซ้อนแผนตามสืบโดยที่ราณีและระวีไม่รู้อาเฉินตกลงใจว่าจะไม่เรียนต่อและจะทำงานตามที่เฒ่าแก่จิวเสนอว่าอยากให้เขาค่อยๆศึกษางานในโรงสีเพื่อขึ้นตำแหน่งและเฉินบอกกับเฒ่าแก่ว่าถ้าเขาขึ้นตำแหน่งแล้วจะแต่งงานกับหงโยกเฒ่าแก่จิวก็ตอบตกลงว่าจะไปเป็นเฒ่าแก่สู่ขอให้และตอนนี้ให้ศึกษากันไปก่อนระวีส่งจดหมายมาหาราณีพิสมัยซ้อนแผนจนจับได้ว่าทั้งคู่แอบไปวาดรูปด้วยกันพิสมัยจึงพาราณีกลับบ้านราณีจึงสารภาพทั้งหมดรวมทั้งเรื่องที่ระวีเคยช่วยเธอไว้จากการจมน้ำด้วยตอนที่4ระหว่างที่พิสมัยกำลังดุราณีและห้ามราณียุ่งกับระวีอีกระวีก็เข้ามาและขอคบกับราณีพิสมัยห้ามไม่ให้ทั้งคู่คบกันเพราะราณียังเด็กอยู่และห้ามพบเจอกันอีกระวีตอบตกลงแต่ขอพิสูจน์ความรักที่มีต่อราณีด้วยการเขียนจดหมายมาหาแทนการนัดพบพิสมัยจึงตอบตกลงในพิธียกน้ำชางานแต่งของเฉินและหงโยกทัพพาจันแรมบุกมาชกหน้ารักและเป่าประกาศว่าจันแรมท้องกับรักคุณนายเหมยไม่ยอมรับจันแรมและไล่จันแรมออกจากบ้านพอคิดว่าจันแรมหวังสูงเกินตัวรวมหัวกับทัพมาหลอกครอบครัวตนคุณนายเหมยทุกข์ใจมากกับปัญหาที่ลูกชายก่อขึ้นต่อมาแม่ของจันแรมมาเป่าประกาศที่ตลาดว่ารักทำจันแรมท้องแล้วทิ้งส่วนพ่อของจันแรมก็มาเป่าประกาศที่โรงแรมและทัพก็พาพ่อและแม่ของจันแรมไปร้องกับทางโรงเรียนจนรักโดนทางโรงเรียนไล่ออกคุณนายเหมยโกรธมากถึงขนาดทุบตีรักอย่างหนักแต่ระวีและรณกรก็พยายามห้ามคุณนายเหมยตามให้จันแรมมาคุยด้วยและยอมให้จันแรมกลับเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อแลกกับการที่พ่อแม่ของจันแรมหยุดเป่าประกาศเรื่องนี้แต่คุณนายเหมยมีข้อแม้ว่าจะให้รักแต่งงานแต่ต้องให้รักเรียนจบก่อนเท่านั้นจันแรมตอบตกลงแต่เธอจะกลับเข้ามาอยู่ในบ้านในฐานะสะใภ้ด้วยความอับอายคุณนายเหมยจึงตัดสินใจส่งลูกชายทั้ง3คนไปเรียนต่อที่เมืองนอกเพื่อชุบตัวให้เป็นเด็กนักเรียนนอกและเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนคงลืมเรื่องนี้กันหมดแล้วก่อนที่จะไปเมืองนอกระวีได้ส่งจดหมายไปขอนัดพบกับราณีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนไปเมืองนอกระวีมาหาราณีที่ตลาดเพื่อวาดรูปด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายรณกรตามไปจนได้เห็นระวีและราณีอยู่ด้วยกันทำให้เขาเสียใจมากวันต่อมาราณีจึงทำทีมาขี่จักรยานกับเชเอมเพื่อส่งระวีเฉินโกรธมากที่สามตีได้ไปเรียนต่อเมืองนอกแต่ตนต้องมาทำงานงกๆจึงอารมณ์เสียใส่ลูกน้องที่โรงสีระวีแอบมาเฉลยกับราณีทีหลังว่าเขาขอเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยไปเรียนต่อเมืองนอกช้า1 ปีเพราะอยากเรียนให้จบม.6 ก่อนแล้วค่อยไปเฉินรีบมาบอกเฒ่าแก่จิวว่าหงโยกตั้งท้องทุกคนดีใจมากแต่ในความยินดีของทุกคนมีความกังวลใจของเหมยซ่อนอยู่ตอนที่5จันแรมร่วมมือกับหงโยกเพื่อคานอำนาจของคุณนายเหมยส่วนคุณนายเหมยให้งอต้มยาบำรุงให้จันแรมกินทุกวันเพื่อบำรุงครรภ์แต่แท้จริงแล้วเป็นยาที่ทำให้แท้งลูกระวีมาหาเฉินที่โรงสีเพื่อมาช่วยงานตามคำสั่งของคุณนายเหมยแต่เฉินกลับบอกให้ระวีไปหาราณีเถอะเดี๋ยวเขาจะช่วยดูให้เองระวีจึงไปหาราณีที่บ้านครูสอนร้องเพลงที่บ้านราณีแม่ของโอภาสจึงให้โอภาสไปส่งราณีที่บ้านครูสอนร้องเพลงพิสมัยจึงให้เชเอมไปเป็นเพื่อนราณีด้วยเมื่อเฒ่าแก่จิวมาที่โรงสีเฉินกลับบอกกับเฒ่าแก่จิวว่าระวีไม่ได้มาช่วยงานที่โรงสีเขาทำงานอยู่คนเดียวและยังพูดเอาดีเข้าตัวว่าไม่ให้เฒ่าแก่จิวบอกคุณนายเหมยเรื่องระวีเมื่อราณีมาถึงบ้านครูสอนร้องเพลงพร้อมกับโอภาสและเชเอมราณีเห็นระวีแล้วแต่ก็ต้องทำเป็นมองไม่เห็นเชเอมจึงลากระวีไปเล่ารายละเอียดว่าราณีไม่ได้เต็มใจมา
แม่ของโอภาสให้มาส่งทั้งสองชอบอะไรเหมือนกันและโอภาสก็มาพักที่บ้านของราณีเป็นเวลา1 อาทิตย์โอภาสเริ่มเข้ามาในความสัมพันธ์ของระวีและราณีเขาจึงกลายเป็นศัตรูหัวใจคนสำคัญของระวีแอบทุบกระปุกเอาเงินไปจ้างทัพให้มาสอนขี่ม้าแต่ทัพไม่รับเงินและยอมสอนให้ฟรีๆเพราะชอบนิสัยของระวีที่เป็นคนจริงจังและจริงใจและให้ระวีเก็บเงินไว้เพื่อไปซื้อของขวัญให้กับราณีดีกว่าพอใกล้ถึงวันเกิดของราณีแล้วเมื่อจันแรมกินยาบำรุงไปเรื่อยๆก็เกิดปวดท้องคุณนายเหมยจึงให้ง้อพาจันแรมไปหาหมอส่วนหงหยกก็อาการไม่ดีถึงขนาดเป็นลมที่ตลาดและตกเลือดที่โรงสีเท่าแก่จิวพอใจในการทำงานของเฉินมากเฉินจึงขอไปเรียนรู้งานที่โรงแรมเท่าแก่จิวก็อนุญาตเพื่ออยากให้ลูกๆช่วยกันดูแลกิจการในครอบครัวเมื่อจันแรมกลับมาจากโรงพยาบาลคุณนายเหมยก็รีบมาถามอาการจันแรมบอกว่าแค่ท้องเสียรุนแรงแต่เด็กยังอยู่ทำให้คุณนายเหมยไม่พอใจเป็นอย่างมากที่โรงพยาบาลหงหยกบอกกับเฉินว่าเธอแทงลูกเฉินเสียใจแต่ก็ได้แค่ปลอบใจทับสอนระวีขี่ม้าระหว่างนั้นโอภาสมาคุยให้ระวีตัดใจจากราณีแต่ระวีไม่ยอมโอภาสจึงท้าขี่ม้าหากใครแพ้ก็ต้องหลีกทางให้อีกฝ่ายจีบราณีระวีรับคำท้าโดยไม่สนใจว่าตัวเองขี่ม้าไม่เป็นรู้แค่เพียงต้องชนะให้ได้เท่านั้นคุณนายเหมยเอะใจจึงไปถามจันแรมว่าไปกินอะไรมาถึงได้ท้องเสียและห้ามโทษว่ากินยาบำรุงของเธอจันแรมบอกว่าไม่โทษเธอไม่ได้กินเพราะไม่ชอบกลิ่นจึงเอายานั้นไปให้หงโยกกินแทนและหงโยกก็ชอบกินมากทำให้คุณนายเหมยตกใจเพราะเธอตั้งใจจะให้จันแรมแทงแต่กลับเป็นหงโยกที่แทงลูกเฉินซักถามหงโยกจนรู้ว่าจันแรมบอกว่าคุณนายเหมยให้เอายาบำรุงมาให้กินทำให้เฉินมั่นใจว่าการสูญเสียครั้งนี้คุณนายเหมยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่เฉินจึงมาเอาเรื่องคุณนายเหมยถึงที่บ้านแต่จันแรมกลับบอกว่าเธอก็กินยานี้เหมือนกันแท้จริงแล้วจันแรมไม่ได้กินแต่ก็ตกลงกับคุณนายเหมยเอาไว้เฉินกลับมาที่โรงพยาบาลก็รู้ว่าหงโยกปวดท้องมากจนต้องผ่าตัดเอามดลูกออกทำให้ความริษยาของเฉินยิ่งทวีคูณกลายเป็นความแค้นคุณนายเหมยเสียใจมากที่ผิดแผนจึงไปไหว้พระเพื่อขอรับบาปกรรมไว้แต่เพียงผู้เดียวด้วยความโกรธเฉินจึงบอกคุณนายเหมยว่าระวีไม่เคยมาทำงานที่โรงสีแต่กลับไปหาราณีทุกวันในการแข่งขันขี่ม้าที่บ้านราณีระวีเป็นคนชนะโอภาสจึงยอมถอยแต่เบื้องหลังคือทัพไม่ให้ม้าของโอภาสกินอะไรเลยและต้องฝึกซ้อมทำให้ม้าของโอภาสแพ้คุณนายเหมยโกรธที่ระวีโกหกจึงมาที่บ้านของพิสมัยแต่เห็นว่าราณีกำลังหอมแก้มระวีเพื่อเป็นกำลังใจทำให้เหมยโกรธมากตอนเย็นในวันเกิดของราณีระวีกำลังคิดว่าจะไปยังไงดีแต่เหมยกลับซ้อนแผนด้วยการนั่งไปกินเลี้ยงที่โรงแรมและแอบไปที่บ้านของพิสมัยขณะที่ราณีกำลังเป่าเค้กของระวีคุณนายเหมยก็เข้ามาปัดเค้กและตบหน้าระวีและสั่งให้ระวีไปเรียนต่อเมืองนอกทันทีส่วนพิสมัยก็จะให้ราณีแต่งงานกับโอภาสหลังเรียนจบเช่นกันตอนที่6ที่บ้านตรงพาณิชย์คุณนายเหมยยืนยันว่าจะให้ระวีไปเรียนต่อเมืองนอกแม้ระวีจะขอร้องมากแค่ไหนเท่าแก่จิวและคุณนายเหมยก็ยืนยันที่จะส่งระวีไปเรียนต่อเมืองนอกเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้ซ้ำรอยเหมือนกับรักอีกส่วนพิสมัยก็พยายามพูดให้ราณีตัดใจจากระวียังไงก็ไม่มีทางสมหวังกันได้แม้ราณีจะรู้อยู่เต็มอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้แต่เธอก็ไม่อาจตัดใจจากระวีได้เช่นกันระหว่างที่ราณีจะกลับเข้าห้องเชมก็ของขวัญของระวีมาให้และของขวัญของระวีก็คือผ้าพันคอนั่นเองจันแรมเอาจดหมายของระวีที่เขียนถึงราณีไปให้กับทัพเพื่อฝากให้กับราณีและจันแรมก็ขอให้ทัพช่วยเธอโดยเล่าว่าคุณนายเหมยเคยวางย้ายเธอแท้งมาแล้วและเธอก็คิดว่าคุณนายเหมยไม่มีทางปล่อยเธอไว้แน่หลังจากที่ระวีไปเรียนต่อเมืองนอก
ระวีและราณีก็เขียนจดหมายถึงกันและกันเสมอต่อมาจันแรมเจ็บท้องคลอดแต่คนรถกลับขับรถไปส่งเฒ่าแก่จิวไปกินเลี้ยงที่กรุงเทพคุณนายเหมยจึงต้องขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลระหว่างทางจันแรมบอกว่าเธอจะอ้วกและขอลงจากรถหลังจากนั้นก็พยายามหนีไปหาทัพเพราะกลัวว่าคุณนายเหมยจะฆ่าทั้งเธอและลูกคุณนายเหมยกับง้อก็ออกตามหาแต่ก็หาจันแรมไม่เจอคุณนายเหมยจึงขับรถไปแจ้งตำรวจและกลับมารอที่บ้านเมื่อเฒ่าแก่จิวกลับมาที่บ้านคุณนายเหมยก็เล่าทุกอย่างให้ฟังเฒ่าแก่จิวจึงออกไปตามหาจันแรมแต่จันแรมก็อุ้มศพลูกกลับมาทุกคนตกใจมากและจันแรมก็หมดสติไปหลังจากที่จันแรมฟื้นขึ้นมาเธอก็จำใครไม่ได้อีกเลยเฉินและหงโยกมาเยี่ยมจันแรมที่โรงพยาบาลเมื่อเฉินเจอกับคุณนายเหมยก็โทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเหมยแม่เหมยจะอธิบายยังไงเฉินก็ไม่เชื่อคุณนายเหมยโมโหจึงกลับบ้านไปเฉินมั่นใจว่าทั้งหมดเป็นแผนของคุณนายเหมยรวมทั้งเรื่องของหงโยกด้วยเขาจึงสัญญากับตัวเองว่าจะตามล้างแค้นกับลูกๆทุกคนของเหมยทัพสงสารจันแรมจึงมาขอแต่งงานและรับจันแรมไปอยู่ด้วยหลังจากนั้นเหมยก็เขียนจดหมายไปบอกรักให้เขารีบเรียนให้จบแล้วกลับมาเหมยจะหาเมียที่เหมาะสมให้เมื่อราณีเรียนจบม.6 กลับมาพิสมัยจึงให้รางวัลด้วยการให้ราณีไปเรียนต่อเมืองนอกต่อมาที่เมืองนอกสามตีกลับมาที่บ้านพักก็พบกับราณีที่มาเรียนต่อทำให้ระวีดีใจมากที่พบกับราณีอีกครั้ง5 ปีต่อมารักกลับมาเมืองไทยหลังจากที่เรียนจบทัพและเฉินมาแอบดูรักด้วยความแค้นเมื่อรักกลับมาคุณนายเหมยก็นัดให้รักไปดูตัวส่วนเฒ่าแก่จิวก็คุยกับรักว่าจะให้เขามาบริหารโรงแรมตอนที่7ที่เมืองนอกราณีมาหาระวีทุกวันทำให้รณกรรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินแต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังรักราณีอยู่แต่ก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกนี้เอาไว้คุณนายเหมยนัดให้รักไปดูตัวรักตะลึงในความสวยสะดุดตาของดวงพรจึงมีแผนที่จะแต่งงานกันราณีหลับอยู่ที่บ้านของระวีด้วยความรักทำให้รณกรเผลอจูบราณีจึงตบหน้าเพื่อเตือนสติและบอกว่าอย่าเอาเธอมาทำให้พี่น้องทะเลาะกันและเตือนว่าอย่าทำแบบนี้กับเธออีกราณีจึงรีบกลับออกไประหว่างทางราณีได้พบกับระวีแต่เธอก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ระวีฟังระวีจึงไปส่งราณีที่บ้านที่ร้านทองของหงโยกมีคนมาเล่าให้หงโยกฟังเรื่องที่รักจะขึ้นมาบริหารโรงแรมเธอจึงมาเล่าให้เฉินฟังที่โรงสีหลังจากที่เฉินแก้ปัญหาเรื่องงานเสร็จเฒ่าแก่จิวก็เอาที่ดิน2 ไร่มาให้เพื่อเอาไว้ปลูกบ้านเพื่อไม่ให้เฉินน้อยใจเรื่องที่รักจะมาบริหารโรงแรมแต่เฉินบอกว่าเขารู้แล้วว่าหลายคนต่างก็บอกว่าน่าจะเป็นเฉินที่ได้ขึ้นเพราะเขามีประสบการณ์มากกว่าคุณนายเหมยเข้ามาแล้วบอกว่ารักเหมาะสมแล้วเพราะเขาเรียนจบการโรงแรมจากเมืองนอกน่าจะบริหารโรงแรมได้ดีกว่าเฉินแน่นอนเฉินจึงปฏิเสธที่ดินของเฒ่าแก่จิวและปะทะคารมกับคุณนายเหมยเฒ่าแก่จิวจึงรีบพาคุณนายเหมยกลับไปทัพพาจันแรมมาเที่ยวตลาดและบังเอิญเจอกับรักทัพจึงรีบพาจันแรมไปส่วนรักก็แปลกใจที่จันแรมจำตนไม่ได้ที่บ้านของเฉินถามถึงประวัติของดวงพรกับหงโยกจึงรู้ว่าเธอเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานทอผ้าเฉินอิจฉารักที่ได้บริหารโรงแรมในขณะที่ตนได้แค่ดูโรงสีรักมาส่งดวงพรที่บ้านหลังจากที่ไปดินเนอร์ด้วยกันมาระหว่างทางที่รักกลับบ้านกลับโดนลอบทำร้ายจนสลบไปที่เมืองนอกรณกรตัดสินใจกลับเมืองไทยพอรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินของระวีและราณีที่โรงพยาบาลตำรวจมาสอบปากคำรักเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยว่ามีปัญหากับใครหรือสงสัยใครไหมเฒ่าแก่จิวแล้วรักบอกว่าไม่มี
แต่เหมยกลับบอกว่ายังไม่อยากปรับปรำใครถ้ายังไม่มีหลักฐาน เธอคิดว่าคนที่ทำร้ายรักน่าจะเป็นเฉินแน่นอนแต่แท้จริงแล้วคนที่ทำร้ายรักก็คือทัพเมื่อรณกรกลับมาถึงเมืองไทยคุณในเหมยโกรธที่รณกรเรียนไม่จบจึงให้เฒ่าแก่จิวตัดสินใจเฒ่าแก่จิวจึงให้รณกรไปช่วยงานรักที่โรงแรมด้านระวีก็ขอราณีแต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่เรียนจบราณีก็ตอบตกลงเพราะเธอก็รักระวีมากเช่นกันหงหยกมาคุยกับดวงพรแล้วแกล้งเผลอหลุดปากเรื่องจันแรมส่วนรักก็แซวรณกรว่าที่เขาอยู่เมืองนอกต่อไม่ได้เพราะทนอยู่เป็นส่วนเกินไม่ไหวและบอกว่าเขารู้นานแล้วว่ารณกรแอบชอบราณีรณกรจึงบอกว่าที่เขายอมถอยเพราะเห็นแก่ระวีและไม่อยากให้พี่น้องทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงด้วยคุณในเหมยมาตบหงโยกเรื่องที่บอกเรื่องจันแรมกับดวงพรและบอกให้เฉินกับหงโยกไม่ให้มาเหยียบที่บ้านอีกแท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นแผนของดวงพรที่ต้องการจะเป็นซอใหญ่ของบ้านหลังนี้ที่โต๊ะกินข้าวของบ้านตรงพาณิชย์เฒ่าแก่จิวเร่งส่งมอบงานให้รักและรณกรเพื่อไปทำตามความฝันที่อยากจะสร้างโรงหนังแห่งแรกของจังหวัดต่อมารักและรณกรโดนพนักงานประท้วงอย่างหนักที่ไล่คนงานออกเพราะพวกเขาทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพร้อนไปถึงเฒ่าแก่จิวและคุณในเหมยที่ต้องยอมขอให้เฉินมาช่วยเจรจาแต่เฉินมีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องให้เขาไปบริหารโรงแรมและต้องให้เขากับหงโยกเข้าไปอยู่ในบ้านตรงพาณิชย์ตอนแรกคุณนายเหมยไม่ยอมแต่เฒ่าแก่จิวเกลี้ยกล่อมจนคุณนายเหมยยอมในที่สุดเฉินมาเจราจากับพนักงานจนพนักงานยอมเฒ่าแก่จิวจึงเห็นความสามารถจึงแต่งตั้งให้เฉินขึ้นมารักษาการโรงแรมแทนตอนที่8พอได้เป็นผู้จัดการโรงแรมเฉินก็พาหงโยกย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณนายเหมยแล้วเริ่มต้นป่วนคุณนายเหมยทันทีส่วนระวีก็พาราณีไปแต่งงานที่โบสถ์แต่ทั้งสองก็ยังห่วงว่าครอบครัวของตนเองจะไม่ยอมรับเรื่องนี้อยู่ดีทำให้ทั้งสองลำบากใจมากคืนนั้นเฉินเมากลับมาที่บ้านทำให้คุณนายเหมยโมโหมากเฒ่าแก่จิวจึงให้หงโยกรีบพาเฉินกลับห้องแท้จริงแล้วเฉินไม่ได้เมาแค่แกล้งเมาเพื่อแกล้งด่าคุณนายเหมยเท่านั้นเฉินบริหารโรงแรมดีขึ้นเรื่อยๆจนเหมยเกิดความกลัวจึงเรียกระวีกลับเมืองไทยส่วนราณีก็ถูกเรียกตัวกลับบ้านเหมือนกันระวีและราณีต่างก็บอกกับทางบ้านว่าจะไม่กลับเมืองไทยถ้าไม่ได้แต่งงานกันพิสมัยไม่ยอมให้ราณีแต่งงานเพราะกลัวว่าจะส่งเนื้อเข้าปากเสือส่วนคุณนายเหมยก็ไม่ยอมเช่นกันจึงตัดสินใจไม่ส่งเงินไปให้ระวีที่เมืองนอกอีกในขณะที่ระวีและราณีตัดสินใจแอบกลับเมืองไทยมาหาบ้านเช่าและหางานทำเฉินพยายามกดขี่รักและรณกรและอ้างว่าเป็นวิธีฝึกงานในแบบฉบับของตนรักและรณกรจึงมาปรึกษาเรื่องนี้กับเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยพอเฉินเอาแต่ใช้งานไม่เคยแนะนำว่ารักคือผู้ช่วยและหงโยกก็ใช้ให้รณกรไปซื้อลอดช่องให้โดยไม่เกรงใจว่าเขาคือลูกเจ้าของโรงแรมคุณนายเหมยโกรธมากจึงเหน็บเฉินว่าให้รีบเคลียร์งานเพราะเธอจะให้ระวีมาบริหารโรงแรมแทนต่อมารักและดวงพรก็แต่งงานกันวันต่อมาก็มีแห่รอบเมืองระหว่างทางก็เจอกับจันแรมเธอยังจำรักไม่ได้แค่คุ้นหน้าเท่านั้นระวีได้งานแรกคืองานเสิร์ฟอาหารในงานแต่งงานของรักที่โรงแรมเจริญรุ่งจึงรีบไปทำงานเมื่อราณีกลับมาที่บ้านก็พบว่าพิสมัยรออยู่ที่บ้านสุดท้ายทั้งสองก็สามารถเคลียร์ใจกันได้และพิสมัยก็ยอมให้ระวีและราณีแต่งงานกันคุณนายเหมยมาคุยกับเฉินและไม่ยอมให้เฉินมางานเลี้ยงแต่งงานของรักตอนที่9เฉินแค้นคุณนายเหมยเลยวางแผนให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดในงานแต่งงานของรักที่ระวีต้องไปเสิร์ฟขนมหวานในงานระหว่างที่ไฟดับเฉินและหงโยกจึงถือโอกาสเอาบัตรกำนันมาให้กับแขกในงานเลี้ยงเพื่อเอาหน้าคุณนายเหมยจึงอับอายและแค้นเฉินมาก
คุณนายเหมยจึงเดินมาดูที่เกิดเหตุที่หม้อแปลงไฟระเบิดแล้วบังเอิญเจอกับระวีแต่รณกรก็มาช่วยออกหน้าแทนระวีหนีออกมาพบกับทัพและราณีพอดีจึงรีบพากันกลับเมื่อคุณนายเหมยกลับมาที่บ้านก็คุยกับทุกคนเธอมั่นใจว่าเฉินต้องรู้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแน่แต่เฒ่าแก่จิวออกตัวแทนเฉินเพราะไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเฉินเป็นคนทำระวีติดใจเรื่องที่หม้อแปลงไฟระเบิดจึงเอาเรื่องนี้มาคุยกับราณีวันต่อมารณกรก็นัดระวีมาพบแต่คุณนายเหมยก็มาด้วยสุดท้ายคุณนายเหมยก็ยอมให้ระวีแต่งงานกับราณีเพื่อแลกกับการที่ระวีต้องเข้ามาบริหารโรงแรมเพราะเหมยตั้งใจจะเขี่ยเฉินออกราวีกลับมากราบขอโทษเฒ่าแก่จิวที่บ้านแล้วเฒ่าแก่จิวคุณนายเหมยและราวีก็ไปสู่ขอราณีที่บ้านของพิสมัยแม้คุณนายเหมยกับพิสมัยจะมีทะเลาะกันเรื่องสินสอดและพิธีการจัดงานแต่งงานอยู่บ้างแต่ก็สามารถเคลียร์กันได้ในที่สุดดวงพรแอบเหน็บหงโยกเรื่องที่ระวีกลับมาแล้วหลังจากที่ระวีแต่งงานกับราณีก็คงจะขึ้นรับตำแหน่งบริหารโรงแรมทันทีทำให้หงโยกตกใจมากหงโยกจึงรีบโทรไปบอกเรื่องนี้เฉินตกใจและโกรธคุณนายเหมยมากที่ยอมให้ระวีแต่งงานกับราณีเพื่อให้ระวีมานั่งตำแหน่งแทนตนเฉินจึงคิดว่าเขาคงต้องรีบจัดการกับสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอย่างลับๆอยู่รณกรเสียใจมากที่ระวีและราณีกำลังจะแต่งงานกันจึงมาดื่มเหล้าที่บาร์กับเพื่อนจนได้พบกับโฉมฉวีเขาตกหลุมรักโฉมฉวีตั้งแต่แรกเห็นสุดท้ายทั้งสองก็มีอะไรกันคุณนายเหมยมาหารณกรที่ห้องแต่ระวีบอกว่าเขายังไม่กลับระหว่างนั้นรักเอาน้ำและผลไม้ขึ้นมาเสิร์ฟให้กับดวงพรคุณนายเหมยจึงรีบเตือนรักว่าอย่าตามใจดวงพรมากระวังจะเหลิงคุณนายเหมยจึงถามหารณกรกับรักจึงบอกว่ารณกรไปกินเลี้ยงถ้าดึกอาจจะนอนที่โรงแรมเลยพรุ่งนี้ค่อยกลับระวีจึงช่วยพูดให้รณกรจนคุณนายเหมยยอมต่อมาระวีและราณีกำลังเร่งเตรียมงานแต่งงานส่วนรณกรก็พาโฉมฉวีมานั่งเล่นที่สวนและตัดสินใจขอโฉมฉวีแต่งงานแต่เธอกลับบอกว่าขอคิดดูก่อนเพราะกลัวว่าทางบ้านของรณกรจะไม่ยอมรับเธอที่เป็นนักร้องกลางคืนรณกรจึงให้เวลาโฉมฉวีตัดสินใจ1 อาทิตย์แล้วค่อยมาให้คำตอบเขาเย็นวันนั้นทุกคนกำลังกินข้าวเฉินและหงโยกก็กลับมาพอดีเฒ่าแก่จิวจึงชวนกินข้าวเราจึงบอกว่าโต๊ะนั่งไม่พอแล้วเพราะเดี๋ยวก็มีราณีมาเพิ่มและเขากับดวงพรก็ว่าจะมีลูกด้วยกันสัก5 คนเรื่องลูกทำให้หงโยกสะเทือนใจมากเพราะเธอไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วรณกรจึงบอกว่าให้เผื่อที่ให้กับเมียเขาด้วยคุณนายเหมยจึงรีบแย้งว่าอย่าไปคว้าผู้หญิงที่ไหนมาพอเธอได้ดูไว้ให้แล้วเฒ่าแก่จิวจึงเปลี่ยนมาถามเรื่องที่โรงแรมกับเฉินเพราะเห็นว่ามีปัญหาอยู่คุณนายเหมยจึงบอกให้รีบแก้จะได้ส่งต่องานให้กับระวีเฉินจึงบอกว่าขอเวลาอีก1 เดือนเพื่อเคลียร์ระวีจึงขอให้เฉินเคลียร์งานและอยู่สอนงานเขาก่อนดีกว่าเหมยจึงยอมทัพพาจันแรมไปดูขบวนขันหมากของระวีจันแรมตกใจมากและออกอาการทันทีเมื่อเห็นหน้าคุณนายเหมยที่งานแต่งที่บ้านของพิสมัยทุกคนเชียร์ให้ระวีและราณีหอมแก้มกันรณกรจึงออกไปก่อนเพราะยังตัดใจเรื่องราณีไม่ได้ส่วนดวงพรก็ดูออกว่ารณกรแอบชอบราณีตอนที่10เมื่อทุกคนกลับมาจากงานแต่งงานบ้านพิสมัยเพื่อมาจัดงานแต่งต่อที่บ้านของคุณนายเหมยคุณนายเหมยจึงรีบเดินตามแผนขจัดเสี้ยนหนามโดยการหักหน้าเฉินโดยการให้ดวงพรมาดูแลทุกบัญชีของบ้านหลังจากจบงานแต่งงานของระวีทันทีระวีจึงตามมาคุยกับเฒ่าแก่จิวว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของคุณนายเหมยใช่ไหมเฒ่าแก่จิวจึงตอบว่าใช่และฝากให้ระวีช่วยประสานรอยร้าวในครอบครัวเพราะเฒ่าแก่จิวเชื่อว่ามีแต่ระวีเท่านั้นที่สามารถทำได้ระวีจึงตอบตกลงส่วนรณกรก็มาหาโฉมฉวีและมาขอคำตอบเรื่องแต่งงานกับโฉม
โฉมชวีจึงตอบตกลงรณกรจึงชวนโฉมให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันช่วงค่ำระวีมารับราณีไปทำพิธีแบบจีนต่อที่บ้านของคุณนายเหมยสุดท้ายงานแต่งงานของระวีและราณีก็เสร็จสิ้นด้วยดีที่โรงแรมเฉินและหงโยกแค้นมากที่คุณนายเหมยหักหน้าต่อหน้าทุกคนเฉินจึงรีบเดินตามแผนของตนทันทีส่วนรักและดวงพรก็คุยกันเรื่องที่ดวงพรจะงัดข้อกับเฉินและหงโยกรักเห็นด้วยเพราะยังไงเฉินก็ไม่มีทางเห็นเขาเป็นน้องอยู่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องเกรงใจกันคุณนายเหมยเริ่มกังวลใจเรื่องที่รณกรหายหน้าไปจึงคิดจะหาเมียให้กับรณกรขณะที่รณกรก็นัดระวีกับราณีออกมาพบเพื่อปรึกษาเรื่องโฉมชวีทั้งคู่จึงพาไปอยู่บ้านที่ตนเคยเช่าอยู่ก่อนแล้วค่อยหาทางคุยกับเฒ่าแก่จิวเพื่อหาทางช่วยอีกทีพิสมัยมาเยี่ยมราณีที่บ้านของคุณนายเหมยเพราะเป็นห่วงราณีแต่ก็ไม่พบเพราะราณีออกไปข้างนอกกับระวีพิสมัยจึงขอคุยกับคุณนายเหมยว่าจะส่งชะเอมและทัพเข้ามารับใช้ราณีรวมถึงจันแรมเมียของทัพด้วยดวงพรมาเอาเอกสารบัญชีกับหงโยกและสั่งว่าต่อไปให้เอาไปให้ที่บ้านเพราะเธอจะไม่มาทำงานที่นี่หงโยกจึงโทรไปบอกเฉินจึงนัดประชุมผู้จัดการทุกฝ่ายและให้เลขาบอกฝ่ายจัดซื้อถ้าจะให้อนุมัติอะไรให้เอามาให้เขาเลยภายในเดือนนี้เขาจะรีบอนุมัติให้ระวีเอาเรื่องของรณกรที่รักกับนักร้องในบาร์มาปรึกษากับเฒ่าแก่จิวเพื่อหาทางออกเรื่องนี้เย็นวันนั้นรณกรพาโฉมชวีเข้ามาที่บ้านคุณนายเหมยจึงเรียกไปคุยส่วนตัวและซักประวัติโดยละเอียดของโฉมชวีส่วนเฒ่าแก่จิวและระวีก็ต่อว่ารณกรที่ทำอะไรไม่ปรึกษาก่อนจึงทำให้เรื่องยุ่งยากตอนที่11รณกรบอกกับทุกคนว่าโฉมชวีเป็นนักร้องในบาร์ราณีช่วยพูดแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นคุณนายเหมยไม่พอใจมากจึงไล่โฉมชวีไปรณกรโกรธมากจึงยืนยันว่าจะแต่งงานกับโฉมชวีและทะเลาะกับคุณนายเหมยคุณนายเหมยจึงไล่รณกรออกจากบ้านหากเขายังยืนยันที่จะแต่งงานกับโฉมชวีทำให้เฒ่าแก่จิวเครียดจนโลกหัวใจโตกำเริบระวีมาห้ามรณกรว่าอย่ารีบร้อนเพราะเพิ่งรู้จักกับโฉมชวีแต่รณกรไม่ฟังรณกรจึงมาตามโฉมชวีและขอโทษเธอที่ปกป้องเธอไม่ได้รณกรและโฉมชวีจึงไปอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าเพราะรณกรมั่นใจว่ายังไงเฒ่าแก่จิวก็ไม่มีทางทิ้งเขาแน่นอนรักดวงพรเฉินและหงโยกมาแย่งกันดูแลเฒ่าแก่จิวเพื่อหวังผลประโยชน์คุณนายเหมยจึงมาไล่ทุกคนออกไปเพื่อให้เฒ่าแก่จิวได้พักผ่อนเมื่อระวีและราณีกลับเข้าบ้านมารักก็ฝากให้ระวีดูแลรณกรเขาจะช่วยพูดกับคุณนายเหมยเองระวีดีใจที่รักจะช่วยรักเห็นจันแรมเดินผ่านไปเขาจึงรีบตามจันแรมมารักตกใจที่จันแรมจำชื่อเขาได้แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันทัพก็เข้ามาเสียก่อนจันแรมจึงไปดูจันกับทัพรักจึงแอบกลับเข้าบ้านมาดวงพรที่กำลังรออยู่จึงบอกว่าสะใภ้เต็มบ้านไปหมดยังไงเธอก็ต้องมีลูกก่อนคนอื่นให้ได้ระหว่างที่จะมีอะไรกันรักก็เห็นหน้าดวงพรเป็นจันแรมเขาจึงผลักออกและขอตัวไปอาบน้ำทำให้ดวงพรไม่พอใจรณกรขอโทษโฉมชวีที่ทำให้เธอลำบากโฉมชวีจึงบอกไม่เป็นไรรณกรจึงคิดว่าถ้ามีลูกคุณนายเหมยน่าจะหายโกรธเขาจึงเริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันทีส่วนระวีก็คุยกับราณีเรื่องปัญหาต่างๆและราณีก็บอกว่าคุณนายเหมยไม่ค่อยชอบหน้าเธอระวีจึงบอกว่าเขามีทางแก้คือการรีบมีหลานให้คุณนายเหมยเร็วๆเฉินก็คุยกับหงโยกว่าแต่ละคนคงจะแข่งกันปั๊มหลานเพื่อเอาใจคุณนายเหมยกันหงโยกก็ยังโกรธที่คุณนายเหมยทำให้เธอท้องไม่ได้อีกทำให้เฉินพานโมโหไปด้วยวันรุ่งขึ้นคุณนายเหมยให้รับไปดูที่ดินแทนเพราะเหมยจะพาเฒ่าแก่จิวไปหาหมอคุณนายเหมยจึงให้งอไปบอกรักให้ขับรถไปเองเผื่ออาจจะต้องใช้คนขับรถงอจึงรีบมาบอกรักก็โวยวายว่าเขาไม่รู้จักเส้นทางทัพจึงอาสาขับรถให้และอ้างว่ารู้จักเส้นทางดี
เฉินพาระวีมาที่โรงแรมแต่ให้ศึกษางานไปก่อนยังไม่ให้ระวีเข้าประชุมส่วนดวงพรก็จ้างพนักงานให้ตรวจงานบัญชีแทนตนและกำชับว่าห้ามบอกคุณนายเหมยเด็ดขาดแล้วดวงพรก็ไปนอนต่อตามนิสัยของลูกคุณหนูตื่นสายราณีออกมาพบกับโฉมชวีโดยโฉมขอให้ราณีพาไปสมัครงานเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของรณกรที่ทำให้เขาโดนไล่ออกจากบ้านเมื่อเฒ่าแก่เฉินและคุณนายเหมยกลับมาที่บ้านก็บอกกับง้อว่าเฒ่าแก่จิวเป็นโรคหัวใจโตให้ระวังเรื่องอาหารให้มากเมื่อเอิญหงโยกก็มาแอบได้ยินพอดีทางด้านระวีหลังจากศึกษาเอกสารก็พบความผิดปกติในการจัดซื้อจึงไปที่บริษัทคู่ค้าด้วยตัวเองเลขาจึงรีบรายงานเฉินทันทีเฉินจึงส่งคนไปทำร้ายระวีระหว่างทางราณีขับรถมาส่งโฉมชวีหลังจากเสร็จธุระฉัดตามโฉมชวีมาถึงที่บ้านโฉมอ้างว่าฉัดคือพี่ชายฉัดจึงเข้ามาทำร้ายรณกรพอเข้าใจว่าโฉมชวีต้องการจะหนีและไม่ส่งเงินให้เขาใช้โฉมจึงบอกว่าจะส่งเงินให้เหมือนเดิมฉัดไม่ยอมรณกรจึงรั้งฉัดไว้และให้โฉมหนีไปแต่รณกรก็สู้ไม่ได้จนพลาดท่าหัวฟาดเก้าอี้จนสลบไปทับแกล้งขับรถหลงทางและเปิดทางให้เพื่อนมาทำร้ายลักและปล้นทองไปโฉมชวีมาขอความช่วยเหลือจากเฒ่าแก่จิวและคุณนายเหมยเฒ่าแก่จิวจึงรีบไปหารณกรที่บ้านเช่าแต่คุณนายเหมยจะไปแจ้งความแต่โฉมห้ามไว้และอ้างว่าพี่ชายเธอมีเพื่อนเป็นนักเลงถ้าคุณนายเหมยแจ้งความอาจทำให้ที่บ้านไม่ปลอดภัยคุณนายเหมยจึงไม่แจ้งความทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งเรื่องระวีราณีจึงรีบมาเยี่ยมระวีและเล่าเรื่องรณกรให้ระวีฟังทางระวีก็เล่าเรื่องการทุจริตที่โรงแรมให้ราณีฟังและกำชับไม่ให้ราณีบอกใครเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้เองหงโยกเอาเรื่องที่เฒ่าแก่จิวเป็นโรคหัวใจโตมาบอกเฉินเพราะกลัวจะเสียแผนส่วนราก็เจ็บตัวจากการโดนปล้นทำให้คุณนายเหมยทุกข์ใจมากที่ลูกชายทั้ง3คนถูกทำลายพร้อมๆกันในวันเดียวกันคุณนายเหมยจึงสั่งให้เฉินหายามาเฝ้าที่บ้านให้ตอนที่12คุณนายเหมยส่งคนรถไปรับระวีและรณกรที่โรงพยาบาลโฉมชวีกลับมาด้วยที่โต๊ะอาหารทุกคนกินข้าวพร้อมหน้ากันคุณนายเหมยเหน็บโฉมชวีว่าเป็นตัวซวยเข้ามาที่บ้านก็ทำให้ทุกคนรับเคราะห์กันหมดจึงสั่งให้ลูกชายทุกคนอยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปไหนและขอให้ทุกคนสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำโรงทานวันรุ่งขึ้นทุกคนมาทำบุญที่โรงทานระหว่างนั้นระวีก็แอบไปสืบการทุจริตต่อระวีพบว่าเอกสารของบริษัทประสิทธิ์พันธ์หายไปทั้งหมดส่วนฉัดก็แอบเข้ามาในโรงทานและเรียกรณกรกับโฉมชวีออกมาคุยด้วยแล้วเรียกเงินจากทั้งสองเฉินตามระวีมาที่โรงแรมเพื่อขู่ระวีเมื่อระวีรู้ว่าเฉินและหงโยกร่วมกันโกงลงสีเขาจึงยอมแค่ครั้งนี้และให้เฉินหยุดการโกงเพียงเท่านี้เพราะเขาจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วส่วนราณีก็กลับมาคุยกับพิสมัยว่าที่บ้านรักลูกไม่เท่ากันจากที่ทั้ง3ตีเจ็บตัวราณีก็เห็นว่าเฒ่าแก่จิวแอบให้เงินพิเศษกับรณกรส่วนคุณนายเหมยก็เอายามาให้รักเพื่อรักษาแผลของรักส่วนระวีก็ไม่มีใครสนใจระหว่างนั้นระวีก็กลับมาพอดีพอได้ยินอย่างนั้นเขาจึงรีบเข้ามากลบเกลื่อนรณกรเอาเรื่องของฉันมาบอกเฒ่าแก่จิวกับคุณนายเหมยแต่เหมยก็ไม่ช่วยระวีเล่าให้ราณีฟังว่าเอกสารหลักฐานถูกทำลายและเฉินก็ยอมรับว่าโกงจริงระวีจึงยอมเพราะส่วนนั้นเป็นส่วนที่เขาควรได้แต่ระวีก็บอกว่าเขาได้ขู่เฉินไว้แล้วเย็นวันนั้นดวงพรออกไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนระหว่างที่รักอยู่ที่บ้านจันแรมเข้าใจว่ารักคือทัพจึงเข้าไปกอดรักและความทรงจำของจันแรมก็ค่อยๆกลับมาเมื่อระวีกลับมาที่บ้านรณกรไม่รู้จะทำยังไงจึงเอาเรื่องของฉัตรมาปรึกษากับระวีจันแรมตกใจกับความทรงจำจึงนั่งร้องไห้เมื่อทัพกลับมาก็ตกใจจันแรมจึงเล่าให้ทัพฟังว่าเธอเข้าใจว่าเธอคืออดีตคนรักของรักแต่ทัพบอกว่าไม่จริงจึงปลอบและห้ามไม่ให้จันแรมเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด
หงโยกมาดักรอดวงพรและเล่าให้เธอฟังเรื่องที่เห็นรักกอดกับจันแรมดวงพรโกรธมากหงโยกจึงเสี้ยมว่าถ้ารักทำผิดเรื่องเดิมๆอีกคุณนายเหมยก็จะดันระวีขึ้นมาแทนดวงพรจึงเก็บเรื่องนี้ไว้และจับตาดูรักมากขึ้นระวีจึงวางแผนให้รณกรและชมชวีไปคุยกับชาติรณกรบอกว่าคุณนายเหมยไม่ยอมให้ทั้งสองแต่งงานกันชาติจึงโกรธและทำร้ายรณกรแต่ระวีก็ซ้อนแผนให้ตำรวจมาตามจับชาติทำให้ชาติโดนหมายหัวและไม่กล้ามายุ่งอีกฉัดไม่โดนตำรวจจับและเขาก็มาหาโฉมชวีแท้จริงแล้วฉัดไม่ใช่พี่ชายแต่เป็นสามีเก่าของโฉมชวีที่รวมหัวกันมาโกหกทั้งหมดโฉมชวีจึงบอกให้ฉัดหนีไปกบดานก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องแผนอีกทีคุณนายเหมยนัดราณีดวงพรและหงโยกมาคุยว่าที่บ้านก็จะมีพิธีไหว้พระจันทร์อยากให้ทั้งสามมาช่วยจัดงานและฝากดูแลความปลอดภัยของสามีแต่ละคนด้วยและขอความร่วมมือให้ช่วยกันหาวิธีที่จะทำให้โฉมชวีออกไปจากบ้านหลังนี้ก่อนที่จะสายเกินแก้ใครทำสำเร็จคุณนายเหมยก็จะมีรางวัลให้แต่ราณีไม่เห็นด้วยเธอจึงถือว่าเธอไม่รับรู้เรื่องนี้แล้วราณีก็ขับรถออกจากบ้านไปส่วนจันแรมก็เดินเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำคุณนายเหมยที่กำลังจะออกไปข้างนอกหงโยกกับดวงพรจึงมาส่งส่วนทัพก็ตามหาจันแรมส่วนจันแรมก็เดินไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องนอนของรักตอนที่13หงโยกเห็นจันแรมเดินขึ้นบ้านไปจึงรีบไปบอกทัพจันแรมขึ้นมานอนบนเตียงเก่าของรักและความทรงจำเก่าๆก็ค่อยๆกลับมาระหว่างนั้นรักก็มายืนและเผลอจะจูบจันแรมแต่ดวงพรก็ไม่เห็นเสียก่อนดวงพรจึงมาตบตีจันแรมทันทีขณะที่จันแรมก็จำเหตุการณ์เรื่องสูญเสียลูกได้พอดีดวงพรโกรธมากจึงเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าจะกลับบ้านระหว่างนั้นคุณนายเหมยก็กลับมาพอดีจึงสั่งให้จันแรมไปโรงพยาบาลบ้าเมื่อจันแรมเห็นคุณนายเหมยก็กรีดจนหมดสติไปดวงพรกำลังจะขนของออกจากบ้านคุณนายเหมยก็เข้ามาห้ามไว้ไม่ให้ไปและให้ดวงพรเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องส่วนรักก็ถูกเฒ่าแก่จิวเรียกเข้าไปคุยส่วนตัวหงโยกสะใจมากที่เห็นพี่น้องทะเลาะกันคุณนายเหมยจึงเรียกราณีมาพบและต่อว่าราณีที่พาคนรับใช้อย่างทัพและจันแรมเข้ามาทำให้คนในบ้านต้องทะเลาะกันสุดท้ายดวงพรก็ยอมยกโทษให้รักเพื่อจบปัญหาเมื่อถึงวันเตรียมของไหว้พระจันทร์จู่ๆราณีก็คลื่นไส้จนเป็นลมไปดวงพรจึงไปตามรณกรมาช่วยพาขึ้นห้องและมาตามโฉมชวีเพื่อตั้งใจจะให้โฉมเข้าใจผิดหงโยกจึงรีบมาบอกให้ระวีไปหาราณีส่วนตัวเองก็รีบไปเอาความดีความชอบเข้าตัวบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของตนกับคุณนายเหมยและบอกให้เหมยรีบขึ้นไปดูโดยแผนทั้งหมดของดวงพรก็พังเมื่อระวีและรณกรสามารถเคลียร์ใจกันได้ระวีจึงพาราณีไปตรวจที่โรงพยาบาลเฒ่าแก่จึงมาดูงานก่อสร้างโรงหนังแต่ระหว่างนั้นช่างบอกว่าถ้าเสร็จงานจากที่นี่เขาจะไปเล่นตกแต่งโรงแรมในเครือของเฒ่าแก่แต่เฒ่าแก่จิวบอกว่าเขาไม่มีโรงแรมในเครือเฒ่าแก่จิวเอะใจจึงถามว่าใครเป็นเจ้าของจนรู้ว่าโรงแรมใหม่เป็นของเฉินจันแรมจำทุกอย่างได้หมดแล้วจึงร่วมมือกับทัพเพื่อเอาคืนรักและคุณนายเหมยที่โรงพยาบาลปรากฏว่าราณีท้องจริงๆทำให้ระวีดีใจมากส่วนหงโยกก็โมโหที่ราณีท้องเพราะเธอไม่สามารถท้องได้แต่เฉินก็บอกว่าไม่ต้องใส่ใจเพราะต่อไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นแน่นอนส่วนโฉมชวีก็บอกว่าเธอจะปล่อยให้ท้องเพื่อไม่ให้รณกรด้อยกว่าพี่ๆไปเสียหมดรณกรเห็นด้วยแล้วตอบตกลงในวันไหว้พระจันทร์ระหว่างนั้นเฒ่าแก่จิวก็หน้ามืดหมดสติจึงรีบพาไปโรงพยาบาลเฒ่าแก่จิวอาการดีขึ้นแต่ก็ต้องนอนที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อดูอาการตอนที่14หลังจากเฒ่าแก่จิวออกจากโรงพยาบาลลูกชายและลูกสะใภ้ต่างก็แวะเวียนกันมาดูแลรักมาคุยเรื่องซื้อตึกให้คุณนายเหมยระหว่างนั้นจันแรมก็เอาจดหมายมาให้เพื่อหลอกล่อให้รักตามมาหาโดยทัพได้เตรียมปืนไว้เพื่อจัดการกับรัก
แต่คำเตือนของเฒ่าแก่จิวที่เคยเตือนไว้ก่อนหน้านี้ว่าให้คิด3 ครั้งก่อนจะทำอะไรเพื่อความรอบคอบคำเตือนนั้นจึงช่วยชีวิตรักไว้ได้ในขณะที่ทัพและจันแรมก็โมโหที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเฉินเรียกระวีมาแนะนำตัวในที่ประชุมแต่ทุกคนไม่ค่อยใส่ใจระวีเพราะทุกคนเป็นพวกเดียวกับเฉินทั้งหมดคุณในเหมยคุยกับง้อว่าการป่วยของเฒ่าแก่ครั้งนี้รักและรณกรมาดูแลเอาใจใส่มากกว่าระวีระหว่างนั้นดวงพรก็มาถามหารักพอเฒ่าแก่ตั้งใจจะเรียกลูกๆเข้าไปพบเมื่อรักกลับมาที่บ้านดวงพรก็รีบมาบอกให้รักรีบขึ้นไปคุยกับเฒ่าแก่จิวแต่เฒ่าแก่จิวก็แอบมาหาเฉินที่โรงแรมใหม่เฒ่าแก่จิวโกรธและเสียใจมากที่จับได้ว่าเฉินตั้งใจจะเปิดโรงแรมเป็นคู่แข่งกันจึงตัดขาดความเป็นพ่อลูกจนอาการสุดหนักหน้ามืดตกบันไดเสียชีวิตส่วนเชเอมก็บังเอิญเห็นทับใส่ลูกปืนที่คอกม้าแล้วไปรอที่บ้านรางท้ายไร่เพื่อจัดการกับรักแต่รักกลับไปเสียก่อนจึงเอาเรื่องราวทั้งหมดมาบอกกับราณีจึงให้เชเอมกลับมาอยู่ที่บ้านพิษสมัยก่อนเพื่อจับตาดูทับและจันแรมถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบรายงานเธอทันทีโดยราณีก็ไปบอกกับระวีว่าให้เตือนรักเรื่องนี้ด้วยที่โรงพยาบาลทุกคนเสียใจมากที่เฒ่าแก่จิวเสียชีวิตคุณในเหมยก็โทษว่าเป็นความผิดของเฉินที่ทำให้เฒ่าแก่จิวตายก่อนเฒ่าแก่จิวจะตายได้ฝากฝังกับระวีเอาไว้ว่าเขาไว้ใจระวีมากที่สุดและที่เขาละเลยระวีพอระวีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจึงไปสนใจรักและรณกรมากกว่าที่น่าเป็นห่วงเฒ่าแก่จิวจึงขอโทษระวีแล้วกอดกันเหมือนเป็นการปลดล็อกหลายๆอย่างในงานศพของเฒ่าแก่จิวคุณนายเหมยมาขอโทษที่พูดจาไม่ดีด้วยก่อนที่เฒ่าแก่จิวจะตายเพราะคุณนายเหมยต้องการให้รักมาบริหารโรงแรมแทนระวีเพื่อให้เป็นไปตามลำดับขั้นพี่น้องไม่ให้ระวีมาข้ามหน้าข้ามตารักที่เป็นพี่ชายคนโตแต่เฒ่าแก่จิวไม่ยอมเพราะเขียนพินัยกรรมไปหมดแล้วในวันเปิดพินัยกรรมอัญมณีและสมบัติทั้งหมดตกเป็นของคุณนายเหมยแต่โรงแรมโรงสีและโรงหนังให้ระวีดูแลและแบ่งให้พี่น้องอย่างเท่าเทียมกันคุณนายเหมยไม่เห็นด้วยเพราะตอนที่เฒ่าแก่ป่วยระวีก็ไม่ได้เข้ามาดูแลราณีจึงช่วยพูดว่าที่ระวีและเธอไม่ได้เข้ามาเยี่ยมพอเฒ่าแก่จิวมอบหมายงานให้ทำเกี่ยวกับโรงหนังยังไงคุณนายเหมยก็ยืนยันว่าจะคัดค้านพินัยกรรมฉบับนี้และจะมอบโรงแรมให้รักดูแลแล้วมอบโรงหนังให้รณกรดูแลแล้วให้ระวีดูแลโรงสีระวีน้อยใจและโกรธมากที่เขาไม่เคยมีสิทธิ์ได้เลือกอะไรเลยจึงตัดสินใจไม่ยกอะไรให้ใครเลยเขาจะดูแลเองทั้งหมดโดยโรงแรมเขาจะดูแลเองโรงหนังให้ราณีดูแลส่วนโรงสีเขาก็จะจ้างผู้จัดการมาดูแลแทนเพราะเขาไม่ชำนาญเรื่องโรงสีแต่ยังไงคุณนายเหมยก็ไม่ยอมพร้อมยื่นคำขาดตัดแม่ตัดลูกกับระวีเสียใจมากที่ความสัมพันธ์พี่น้องต้องแตกหักกันจึงเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปรณกรโกรธที่เฒ่าแก่จิวให้เขาเป็นผู้ช่วยราณีที่โรงหนังชมชวีเห็นช่องทางจึงชวนรณกรเปิดบาร์ส่วนรักก็ไม่ยอมเป็นผู้ช่วยของระวีที่โรงแรมจึงมาคุยกับคุณนายเหมยว่าเขาจะทำธุรกิจของตัวเองคุณนายเหมยก็เห็นด้วยรักจึงขอคุณนายเหมยไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนและไปศึกษาธุรกิจที่เขาจะทำด้วยเพื่อการไปเที่ยวครั้งนี้รักจะมีลูกกับเขาบ้างคุณนายเหมยเห็นด้วยและบอกกับรักว่าถ้าธุรกิจขาดเหลืออะไรให้มาบอกเธอจะช่วยลงทุนให้ตอนที่15เฉินและหงโยกโกรธมากที่ไม่ได้อะไรจากมรดกเลยแต่ยังดีที่เฉินยักย่อออกมาได้บ้างแล้วในธุรกิจในครอบครัวก็มีแต่คนของเฉินอยู่หมดจะแก้แค้นก็ไม่ยากเฉินและหงโยกจึงรอวันที่ครอบครัวของคุณนายเหมยล่มจมคุณนายเหมยไล่ชมชวีออกจากบ้านรณกรไม่ยอมจึงออกไปอยู่กับชมชวีที่อื่นทัพพาจันดามาจัดงานวันเกิดที่ร้านอาหารแต่บังเอิญที่รักพาดวงพรมากินข้าวนอกบ้านพอดีดวงพรขอให้รักไปอยู่และทำธุรกิจด้วยกันที่กรุงเทพแต่รักเป็นห่วงคุณนายเหมย
พอทุกคนย้ายออกจากบ้านกันหมดแล้วกลัวไม่มีใครดูแลเหมยแต่ดวงพรก็เกลี้ยกล่อมจนรักยอมในที่สุดส่วนชมชวีก็ขอโฉนดที่ดินและบาร์ในชื่อของเธอทั้งหมดเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้ารณกรเลิกกับเธอจะได้มีธุรกิจไว้ทำกินรณกรจึงยอมราวีก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของราณีบอกให้ราวีบอกคุณนายเหมยว่าเขาอยู่ที่นี่แต่ราวีไม่ยอมบอกแล้วราณีก็ขอไปเยี่ยมคุณนายเหมยที่บ้านบ้างราวีก็ตอบตกลงแต่ไม่ให้ราณีไปบ่อยเพราะกลัวสะใภ้คนอื่นจะไม่พอใจต่อมาเฉินก็เปิดโรงแรมรุ่งเจริญเพื่อแข่งกับโรงแรมเจริญรุ่งของราวีแต่เฉินก็เชิญราวีมางานด้วยราวีก็ยอมมาและเฉินก็ประกาศเป็นศัตรูกับราวีทันทีราณีมาดูแลที่โรงหนังชมชวีมาดูทำเลที่เปิดบาร์กับรณกรเมื่อชมเห็นราณีก็รีบเข้ามาต่อว่าราณีเรื่องพินัยกรรมราณีพยายามเตือนสติรณกรแต่ชมก็ไม่ให้รณกรฟังแล้วจะเข้าไปทำร้ายราณีรณกรจึงดึงชมชวีออกไปที่โรงแรมของราวีผู้จัดการฝ่ายบุคคลมาแจ้งว่ามีพนักงานลาออกเป็นจำนวนมากราวีจึงให้พวกเขาลาออกทันทีเพราะเขารู้ว่าคนพวกนี้มีที่จะไปอยู่แล้วผู้จัดการฝ่ายบุคคลจึงเอ่ยปากชมราวีว่าเฒ่าแก่จิวให้คนมาดูแลต่อได้ดีและเหมาะสมจริงๆและเขาจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ราวีจึงกล่าวขอบคุณเมื่อราณีกลับมาจากโรงหนังก็กลับบ้านและเอาอาหารมาให้ราวีที่โรงแรมราวีจึงคุยกับราณีเรื่องโรงแรมและย้ำให้ราณีดูแลตัวเองเพราะเธอก็ท้องอยู่รณกรมาหาคุณนายเหมยที่บ้านเพื่อขอให้คุณนายเหมยไปคุยให้เผื่อได้ที่ดินที่ถูกลงแล้วรณกรก็ชวนคุณนายเหมยลงทุนเปิดบาร์คุณนายเหมยไม่เห็นด้วยเพราะไม่ชอบพวกเต้นกินรำกินและพวกที่มั่วสุมกลางคืนและจะไม่ร่วมลงทุนรณกรจึงบอกว่าอย่าให้เขารู้ว่าคุณนายเหมยไม่ช่วยเขาแต่ไปช่วยรักคุณนายเหมยจึงอ้างว่าเงินเธอจะลงทุนกับใครก็ได้ที่เห็นว่าธุรกิจงอกเงยรณกรจึงโมโหออกไปที่โรงแรมคุณทนายเอาเอกสารสมัครงานของคนที่จะมาดูแลโรงสี3 คนมาให้ราวีเลือกแต่ราวีไม่เลือกใครสักคนพอรู้ทันแผนของเฉินและที่สำคัญประกาศรับสมัครงานราวียังไม่ได้เซ็นจะประกาศรับสมัครงานได้ยังไงราวีจึงรู้ทันทีว่าทนายรับเงิน2 ที่เป็นนก2 หัวจึงยื่นข้อเสนอว่าทนายจะลาออกหรือจะมาทำงานและขึ้นตรงกับราวีโดยตรงส่วนราณีก็มาเยี่ยมคุณนายเหมยที่บ้านเพื่อหวังจะเป็นกาวใจระหว่างคุณนายเหมยและราวีระหว่างนั้นรักและดวงพรก็มาคุยกับคุณนายเหมยว่าจะเปิดร้านเพชรที่กรุงเทพแต่คุณนายเหมยไม่ยอมเพราะมันเสี่ยงเกินไปแล้วราณีก็เดินมาได้ยินพอดีคุณนายเหมยจึงไล่ราณีกลับบ้านเมื่อคุณนายเหมยไม่ยอมรักและดวงพรจึงต้องลงทุนเองไปก่อนเพราะรักรู้ดีว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณนายเหมยก็ต้องช่วยเขาอยู่แล้วที่โรงแรมราวีต้องทำงานหนักขึ้นเพราะพนักงานลากันหลายคนราณีเอาเรื่องที่รักจะเปิดร้านเพชรที่กรุงเทพมาเล่าให้พิสมัยฟังแต่จันแรมแอบได้ยินจึงมาเล่าให้ทับฟังทับกับจันแรมจึงคิดที่จะจัดการกับรักก่อนที่จะไปกรุงเทพส่วนชะเอมที่แอบเห็นว่าจันแรมแอบฟังราณีจึงตามจันแรมมาจึงรู้แผนการของทัพและจันแรมทั้งหมดที่โรงแรมราวีซื้อน้ำและขนมมาฝากพนักงานที่ทำงานล่วงเวลาให้แล้วราวีก็อยู่สแตนด์บายที่โรงแรมทั้งคืนทางด้านโฉมชวีเมื่อเห็นว่ารณกรหลับก็มาแอบโทรหาเจ้าของที่ดินเพื่อต่อรองค่าในหน้ารณกรที่ซ้อนแผนแอบฟังอยู่จึงได้ยินทั้งหมดชะเอมเอาเรื่องที่แอบฟังมาเล่าให้ราณีฟังราณีจึงมาเล่าให้ราวีฟังเพื่อหาทางแก้ไขวันต่อมาดวงพรมาบอกข่าวดีกับรักว่าเธออาจจะท้องเพราะประจำเดือนขาดไป2 อาทิตย์แล้วเมื่อคุณนายเหมยรู้ก็ดีใจมากและยอมให้รักและดวงพรไปเปิดร้านเพชรที่กรุงเทพรักจึงรีบพาดวงพรไปตรวจที่โรงพยาบาลพิสมัยมาบอกคุณยายว่าวันนี้ทับและจันแรมลาหยุดเมื่อชะเอมได้ยินก็รีบโทรไปบอกราณีจึงให้ชะเอมช่วยถ่วงเวลาไว้ก่อนราณีจึงรีบมาบอกราวีทันทีตอนที่16
ชเอมมาถ่วงเวลาทับกับจันแรมด้วยการขอติดรถไปลงตลาดแต่พอถึงตลาดชเอมก็แกล้งปวดท้องต่อเพื่อถ่วงเวลาและขอให้ทับพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลส่วนระวีก็โทรมาหารักที่บ้านแต่พอรู้ว่ารักพาดวงพรมาหาหมอเพื่อตรวจการตั้งครรภ์ระวีก็รีบตามมารักและดวงพรดีใจมากที่มีลูกระหว่างที่รักกับดวงพรกำลังจะกลับทับก็ขับรถมาส่งชเอมที่โรงพยาบาลพอดีทับจึงขับรถตามรักไประวีที่ตามมาเจอกับชเอมจึงบอกให้ระวีรีบตามไปทางด้านเฉินก็มีสายสืบโทรมาบอกว่าระวียังไม่รับคนงานเพิ่มพอระวีให้เงินคนงานที่ทำงานล่วงเวลาทำให้มีพนักงานเพียงพอต่อการทำงานแต่เฉินก็ยังสงสัยว่าทำไมระวีต้องรอ1 เดือนถึงจะรับสมัครพนักงานเพิ่มรักพาดวงพรมาร้านเพชรเพื่อมาคุยเรื่องซื้อเพชรไปขายที่กรุงเทพรักโทรไปหาเหมยระหว่างนั้นดวงพรก็ไปกินข้าวเพื่อรอรักทับกับจันแรมที่ดักรออยู่จึงตามดวงพรไปเพื่อจับตัวดวงพรขณะที่ทับและจันแรมจะพาตัวดวงพรไปเรียกค่าไถ่ระวีก็มาพูดต่อรองและให้เงินกับทับและจันแรมและให้ทั้งสองไปอยู่ที่อื่นเมื่อได้เงินแล้วทับกับจันแรมก็ยอมปล่อยตัวดวงพรแต่ระวีก็ไม่เปิดเผยตัวเมื่อดวงพรถูกปล่อยตัวจึงรีบมาบอกรักและเธอก็แน่ใจว่าระวีมาช่วยเธอแน่นอนแม้เธอจะไม่เห็นระวีก็ตามรณกรคุยกับชมชวีว่าเขาจะเปลี่ยนจากซื้อตึกเป็นเซ้งร้านสัก10 ปีเพื่อกิจการไปไม่รอดจากนั้นรณกรและชมชวีก็ไปคุยกับเจ้าของตึกชเอมเอาจดหมายลาออกของทัพและจันแรมมาให้พิสมัยและราณีรณกรเปิดบาร์ใกล้กรุงระวีก็มาแสดงความยินดีแต่รณกรก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นแล้วไปทักเพื่อนของเขาแทนเมื่อระวีออกมาพบราณีก็บอกว่ารณกรโอเคเพื่อให้ราณีไม่ต้องคิดมากไปด้วยหงส์หยกไปซื้อเพชรที่ร้านเพชรจนได้รู้ว่ารักกำลังจะไปเปิดร้านเพชรกับดวงพรที่กรุงเทพโดยมีเหมยเป็นนายทุนให้ส่วนบาร์ของรณกรกิจการก็กำลังไปได้สวยมีคนจองโต๊ะเต็มทุกวันทำให้เฉินกับหงส์หยกโกรธมากราณีเอาเริ่มเปิดโรงหนังมาให้เหมยดูแต่เหมยบอกว่าวันแรกเป็นวันที่ดีมากแต่เปิดโรงหนังวันนั้นไม่ได้เพราะเธอจะไปเปิดร้านเพชรของรักที่กรุงเทพรณกรก็เข้ามาต่อว่าเหมยว่าร้านเพชรของรักอยู่ที่กรุงเทพเหมยไปได้แต่บาร์ของเขาอยู่ใกล้แค่นี้คุณนายเหมยกลับไม่ไปเหมยจึงบอกว่าเธอแก่มากแล้วไม่อยากไปกลางคืนรณกรมาเอาทองมรดกของเขาแต่เหมยก็ให้แค่บางส่วนเพราะกลัวจะหมดตัวเสียก่อนคุณทนายเอารายชื่อลูกน้องของเฉินในกงสีมาให้ระวีจึงให้ประกาศรายชื่อออกไปว่ารายชื่อนี้ถูกขึ้นบัญชีดำและกำลังจะถูกไล่ออกเมื่อพวกเขาลาออกก็ให้เงินชดเชยเขาไปด้วยรักดวงพรมาดูร้านเพชรที่กรุงเทพแต่รักก็ยังโกรธทางระวีและรณกรอยู่ส่วนทัพและจันแรมหลังจากได้เงินของระวีมาทำให้ทั้งคู่ร่ำรวยแต่ด้วยความแค้นทั้งคู่ก็ยังคงตามจองล้างจองผ่านรักอยู่ที่โรงแรมของเฉินคนงานพากันไม่พอใจที่ได้เงินเดือนน้อยลงแต่เฉินก็ยื่นข้อเสนอให้พวกเขาตัดสินใจได้ถึงสิ้นเดือนและขู่ว่าถ้าพวกเขากลับไปทำงานกับระวีไม่มีทางรับพวกเขาเข้าทำงานเพราะรู้ว่าพวกเขาเป็นคนของเฉินระวีมาหาราณีที่โรงหนังและบอกกับราณีว่าถ้าเปิดโรงหนังเสร็จให้เธอพักได้แล้วเพราะเธอก็ท้องอยู่รณกรกลับมาที่บ้านชมชวีเห็นว่ารณกรทำตัวดูมีพิรุธจึงตามไปแอบดูรณกรจนรู้ว่าเขาเอาทองมาเก็บที่ห้องคืนนั้นระวีกลับมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับเอกสารระวีจึงเล่าให้ราณีฟังว่าเอกสารพวกนี้เป็นใบคำร้องขอกลับเข้าทำงานทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคิดตอนที่เฉินบริหารงานอยู่เขาซื้อใจพนักงานด้วยการให้เงินเดือนสูงแต่พอไปบริหารโรงแรมตัวเองก็กดเงินเดือนพนักงาน
พนักงานก็เห็นว่าโรงแรมระวีเงินเดือนดีและได้ค่าล่วงเวลาจึงอยากกลับมาแต่ระวีจะไม่ให้กลับมาทั้งหมดโดยเขาจะให้เงินเดือนที่กลับเข้ามาเหมือนเดิมแต่จะดูว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งไหนเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของรักและรณกรแต่ทางระวีและราณีก็มั่นใจว่าเฉินไม่มีทางหยุดแค่นี้แน่เฉินไปเที่ยวบาร์ของรณกรพร้อมกับจัดขี้เมาไปตีกันในบาร์จนรณกรเจ็บหนักเฉินจึงรีบพารณกรไปส่งที่โรงพยาบาลวันรุ่งขึ้นพิสมัยเอาเรื่องรณกรมาเล่าให้ระวีและราณีฟังทำให้ทั้งสองเป็นห่วงรณกรมากที่โรงพยาบาลเหมยด่าว่าชมชวีที่เปิดบาร์ทำให้รณกรบาดเจ็บแต่รณกรก็ยืนยันว่าเขาจะเปิดบาร์ต่อเพราะเขาลงทุนไปเยอะเหมยจึงถือว่าเธอเตือนแล้วและย้ำว่าให้เอากระเช้าไปขอบคุณคนที่ช่วยพารณกรมาส่งที่โรงพยาบาลแต่พอรู้ว่าเป็นเฉินที่พารณกรมาส่งเหมยก็ตกใจมากทั้งเหมยและรณกรมั่นใจว่าเฉินต้องเป็นคนสร้างสถานการณ์ทั้งหมดแน่เหมยจึงแนะนำว่าถ้ารณกรจะทำบาร์ต่อก็ต้องมีนักเลงมาช่วยคุมบาร์เมื่อคุณนายเหมยออกมาก็พบว่าระวีมาเยี่ยมรณกรเหมยจึงต่อว่าระวีว่าเป็นต้นเหตุระวีจึงระเบิดความจริงที่เก็บไว้มานานจนคุณนายเหมยอึ้งตอนที่17ระวีมาเล่าให้ราณีฟังว่าเขาบอกความต้องการของเฒ่าแก่จิวกับเหมยแล้วแต่เหมยก็ยังหาว่าเขาต้องการฮุบกิจการทั้งหมดทำให้ระวีเสียใจมากราณีก็ได้แต่ปลอบและให้กำลังใจระวีเมื่อรักรู้ข่าวของรณกรจากดวงพรก็โทรไปถามอาการที่โรงพยาบาลกับพยาบาลแต่ไม่ให้โอนสายไปที่ห้องของรณกรชมชวีพูดจาใส่ร้ายพี่น้องให้รณกรฟังว่าไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมและอ้างคำแนะนำของเหมยว่าควรมีนักเลงคุมบาร์จึงไปชวนฉัดมาทำงานให้ประกอบคนของเฉินเอาเอกสารที่ระวีแกล้งหลุดออกมาเรื่องบัญชีดำของคนที่จะโดนไล่ออกมาให้เฉินดูเฉินจึงนัดทุกคนมาพบกันเย็นนี้ปรากฏว่าไม่มีใครมาตามนัดและทุกคนก็ไปพูดคุยต่อรองกับระวีกันหมดทำให้เฉินโมโหมากระวีมาเล่าให้ราณีฟังว่าพวกพนักงานมาขออยู่ฝั่งระวีโดยเอาหลักฐานที่เฉินทุจริตมาให้ทั้งหมดเท่ากับว่าปัญหาคนงานของโรงแรมและกงสีจบแต่ระวีมั่นใจว่าเฉินไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่เหมยนึกถึงตอนที่คุยกับระวีที่โรงพยาบาลสิ่งที่เฒ่าแก่จิวฝากฝังระวีไว้คือให้รักเป็นผู้ช่วยระวีไปก่อนพอเขาเป็นคนใจร้อนและถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจถึงจะมีความคิดที่ดีแต่ไม่สามารถเอามาใช้ที่นี่ได้เฒ่าแก่จิวเชื่อว่าระวีมีความอรุ่มอร่วยเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากกว่ารักน่าจะพาโรงแรมผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปได้เมื่อทุกอย่างลงตัวก็ให้ระวีลงจากตำแหน่งแล้วให้รักมาบริหารงานแทนแต่ยังไงเหมยก็ยังไม่เข้าใจความหวังดีของเฒ่าแก่จิวและระวีอยู่ดีวันเปิดร้านเพชรของรักที่กรุงเทพรักไม่ได้เชิญระวีไปด้วยระวีจึงเผลอหลุดปากว่าไม่อยากไปไม่อยากเสียความรู้สึกอีกราณีจึงรู้ได้ทันทีว่าวันเปิดบาร์ของรณกรก็ไม่ต้อนรับระวีเช่นกันราณีจึงบอกว่าถ้าวันเปิดโรงหนังเธอจะเชิญทุกคนรวมถึงเฉินด้วยระวีก็ยินดีเพราะเขาคิดว่าลูกๆทุกคนต้องอยากมาแสดงความยินดีกับความฝันของเตี่ยแน่นอนที่ร้านเพชรของรักเพื่อฉลองเปิดร้านเขาจึงทำโปรโมชั่นพิเศษแต่ทุกคนก็ต้องตกใจที่ทับและจันแรมกลับมาในลุคใหม่แทบจะเป็นคนละคนกันพร้อมกับมีเงินหนาซื้อเครื่องเพชรชุดใหญ่ด้วยเงินสดแต่รักก็ยังไม่สบายใจที่เจอทับและจันแรมที่กรุงเทพอีกรณกรโมโหที่เหมยไปร่วมงานเปิดตัวร้านเพชรที่กรุงเทพที่โรงแรมลูกค้าที่จองห้องจัดเลี้ยงยกเลิกทั้งหมดระวีก็ตกใจว่าลูกค้าทิ้งค่ามัดจำเลยเหรอพนักงานจึงรีบแจ้งว่าลูกค้าไม่ได้มัดจำเพราะเป็นลูกค้าของเฉินชมชวีพาฉัดมาทำงานเป็นนักเลงคุมบาร์ที่บาร์ของรณกร
แล้ววางแผนว่าจะขโมยทองของรณกรแล้วหนีไปด้วยกันราณีมาตรวจงานที่โรงหนังแล้วเกิดปวดท้องแต่ละวีมาพอดีราณีจึงสั่งไม่ให้บอกระวีเรื่องที่เธอปวดท้องเพราะกลัวว่าระวีจะไม่ให้เธอมาทำงานอีกราณีส่งการ์ดเชิญไปเชิญเฉินรณกรและรักมาร่วมเปิดตัวโรงหนังแต่เมียของแต่ละคนกลับยุว่าไม่ควรไปวันเปิดตัวโรงหนังมีคนมาแสดงความยินดีมากมายรักเห็นรณกรยืนอยู่ข้างนอกจึงเข้าไปทักแต่พอรณกรเห็นเฉินก็รีบเข้าไปห้ามเพราะกลัวว่าเฉินจะเข้าไปป่วนงานเปิดโรงหนังระวีจึงเข้ามาห้ามระวีจึงบอกกับเฉินรักและรณกรว่าเตี่ยคงดีใจที่ทุกคนมาพร้อมหน้าจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปวันรุ่งขึ้นเหมยเรียกราณีไปพบและต่อว่าเรื่องที่เจเกียวไม่ได้จองที่นั่งในโรงหนังทำให้เข้าไปดูหนังไม่ได้แม้ราณีจะอธิบายยังไงเหมยก็ไม่ฟังและบังคับให้ราณีเอากระเช้าดอกไม้ไปขอโทษเจเกียวราณีกำลังจะไปแต่เกิดปวดท้องและตกเลือดเหมยจึงรีบพาราณีไปส่งที่โรงพยาบาลเมื่อระวีรู้เรื่องก็รีบไปหาเหมยที่บ้านมาถึงระวีก็ต่อว่าเหมยแต่เหมยก็ยังโยนความผิดทุกอย่างมาที่ระวีอยู่ดีว่าถ้าระวียกโรงหนังให้กับรณกรราณีก็ไม่ต้องทำงานหนักจนต้องแทงลูกแบบนี้ระวีจึงโกรธเหมยแล้วกลับออกไปตอนที่18เฉินเซงที่บัญชามาเบ่งใช้สถานที่จัดการประชุมฟรีที่โรงแรมและเฉินก็ตัดราคาห้องพักและห้องจัดเลี้ยงให้ถูกกว่าโรงแรมของระวีเหมยเสียใจที่ราณีแท้งจึงไปไหว้เจ้างอก็บอกว่าที่ราณีแท้งเป็นเพราะผลกรรมที่เคยทำให้จันแรมและหงโยกแท้งลูกหรือเปล่าแต่เหมยก็ยังไม่ปักใจเชื่อเมื่อราณีฟื้นก็กล่าวขอโทษระวีที่ดูแลตัวเองไม่ดีจนต้องเสียลูกและระวีก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของเขาเหมือนกันบัญชามาชวนรณกรลงเล่นการเมืองภายใต้การแนะนำของโฉมชวีเหมยเป็นห่วงดวงพรที่กำลังท้องไม่อยากให้แท้งเหมือนกับราณีเลยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับรักที่กรุงเทพส่วนราณีที่ยังเสียใจเรื่องแท้งลูกพิสมัยก็พยายามปลอบที่โรงแรมระวีกำลังเครียดพอลูกค้าพากันยกเลิกการจองห้องเพราะโรงแรมของเฉินตัดราคาห้องพักลูกค้าจึงย้ายไปพักกับโรงแรมของเฉินพนักงานจึงแนะนำให้ลดราคาแต่ระวีไม่ลดเพราะจะเสียมาตรฐานแล้วยังไงสุดท้ายโรงแรมของเฉินก็ต้องปรับราคาขึ้นพอทนขาดทุนนานไม่ได้หงโยกเห็นว่ารณกรมาพบกับบัญชาที่โรงแรมจึงเอาเรื่องนี้มาบอกกับเฉินเพื่อให้เฉินไปเตือนรณกรว่าบัญชาเป็นคนขี้โกงเดี๋ยวจะเสียรู้จันแรมและทัพอ้างว่าร้านรักขายเพชรปลอมลูกค้าจึงพากันมาขอเงินคืนทำให้รักและดวงพรเครียดมากและสงสัยว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นแผนของทัพและจันแรมเหมยจึงสรุปว่าถ้ามั่นใจว่าเป็นของแท้จริงๆก็คืนเงินลูกค้าไปถ้าเงินหมุนไม่ทันก็มาเอาเงินที่เธอระวีเครียดเรื่องที่โรงแรมจึงเอามาเล่าให้ราณีฟังราณีก็ได้แต่ปลอบใจที่บาร์ชมชวีโดนลูกค้าเมาและเข้ามาลวนลามแต่ฉัดก็มาช่วยไว้ได้ทันแล้วฉัดก็โอบชมชวีลงจากเวทีเมื่อรณกรมาเห็นก็ไม่พอใจแต่ชมชวีก็ไกล่เกลี่ยได้รักเมากลับมาแล้วทะเลาะกับดวงพรเหมยจึงเข้าไปห้ามแล้วผลัดตกบันไดราณีไปเยี่ยมเหมยที่บ้านงอจึงบอกว่าเหมยย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพกับรักแล้วยังบอกเรื่องที่เหมยพลัดตกบันไดราณีจึงเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ระวีฟังและชวนระวีไปเยี่ยมเหมยที่กรุงเทพแต่ระวีไม่ไปราณีจึงไปเยี่ยมเหมยแทนส่วนชมชวีก็มาบอกรณกรเรื่องที่เหมยตกบันไดแล้วบอกให้รณกรไปเยี่ยมเพราะห่วงเรื่องมรดกแต่รณกรไม่ไปส่วนเฉินและหงโยก็สะใจที่เหมยตกบันไดที่กรุงเทพเหมยโวยวายจะให้ไปตามง้อมาดูแลเธอจนคนงานในบ้านต้องมาลาออกเพราะทนอารมณ์ของเหมยไม่ไหวดวงพรจึงให้คนงานไปทำอย่างอื่นไม่ต้องดูแลเหมยแล้ว
ระหว่างนั้นราณีก็มาขอเยี่ยมเหมยพอดีเหมยพยายามไล่ราณีแต่เธอก็ไม่ไปจนเหมยต้องยอมให้ราณีดูแลรณกรมาคุยกับบัญชาแนะนำให้รณกรปรับปรุงภาพลักษณ์เกี่ยวกับหน้าที่การงานและครอบครัวและบัญชาก็แนะนำให้รณกรเลิกกับชมชวีและหาภรรยาใหม่ที่สามารถหาฐานคะแนนเสียงให้เขาได้ตอนที่19แม้จะโดนไล่ราณีก็ไม่หวั่นยังอยู่ดูแลเหมยเป็นอย่างดีราณีกำลังจะกลับจึงมาบอกกับรักจะหาพยาบาลมาเฝ้าเหมยราณีจึงแนะนำว่าให้หาพยาบาลมาเฝ้าแค่ตอนกลางคืนถึงเช้าส่วนตอนกลางวันเธอจะมาเฝ้าและดูแลเหมยเองรักจึงกล่าวขอบคุณราณีเมื่อราณีกลับไปแล้วรักก็ฝากร้านกับลูกจ้างเพื่อไปทำธุระแต่ลูกจ้างกลับขโมยเพชรไปขายให้กับทับและจันแรมแล้วหนีไปเมื่อดวงพรมาเห็นว่าเพชรหายไปก็นึกว่ารักขายแต่รักบอกว่าเขาไม่ได้ขายทั้งรักและดวงพรจึงรู้ว่าลูกจ้างขโมยเพชรไปขายคืนนั้นเหมยปวดฉี่เด็กในบ้านจึงไปตามดวงพรแต่ดวงพรไม่ไปทำให้เหมยไปเข้าห้องน้ำไม่ทันรักมาเที่ยวบาร์ที่ชมชวีเคยทำงานจึงถามกับสาวๆจนรู้ว่าฉัดเป็นสามีเก่าของชมชวีและฉัดก็ถูกประกาศจับเพราะขโมยเงินบาร์เมื่อราณีมาเยี่ยมเหมยก็พบว่าเหมยฉี่รถที่นอนและตกเตียงราณีจึงช่วยเปลี่ยนชุดและเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ราณีเห็นว่ายังไม่มีพยาบาลมาเฝ้าดูแลจึงจะมานอนเฝ้าให้รักจึงมาเล่าให้เหมยฟังเรื่องที่โดนขโมยเพชรไปจึงโทรไปสั่งให้ง้อสั่งประจักษ์ให้เอาสมุดบัญชีและมอบอำนาจมาให้เธอที่กรุงเทพเฉินมาดูแลลูกค้าของตนที่มาจัดเลี้ยงในโรงแรมของระวีพอห้องจัดเลี้ยงของเฉินเต็มเขาจึงแนะนำให้ลูกค้ามาจัดเลี้ยงที่นี่เฉินจึงบอกกับระวีว่าถ้าไม่ไหวก็ให้ไปขอความช่วยเหลือจากเขาได้แต่ระวีก็บอกว่าไม่เป็นไรเขายังจัดการทุกอย่างได้รณกรมาตรวจนับทองพบว่าทองหายไปทำให้เขาเริ่มสงสัยชมชวีจึงบอกว่างอโทรศัพท์มาและเธอจะไปซื้อเสื้อผ้าที่กรุงเทพมาเตรียมใส่ร้องเพลงเมื่อรณกรมารับโทรศัพท์งอก็รีบบอกว่ารักมาขอเงินเหมยอีกแล้วรณกรจึงไปหาเหมยที่กรุงเทพรักมาคุยกับดวงพรว่าเขาจะเปิดร้านอีก1 เดือนถ้ายังไม่ดีขึ้นเขาจะปิดร้านรณกรเอาเอกสารธนาคารมาให้เหมยและขอเงินเหมยเท่าที่เหมยจะให้กับรักรณกรบอกว่าเขาจะลงเล่นการเมืองเลิกทำบาร์เลิกกับชมชวีและหาเมียข้าราชการสักคนมาแต่งงานด้วยแล้วเขาก็ต้องใช้เงินเหมือนกันระหว่างที่รณกรจะกลับรักจะบอกเรื่องชมชวีแต่เขาก็ไม่บอกเพราะเห็นว่ารณกรจะเลิกกับชมชวีอยู่แล้วส่วนพิสมัยคิดจะจัดงานประจำปีจึงจองห้องพักของระวีเพื่อช่วยอุดหนุนโรงแรมของระวีอย่างน้อยจะได้พอผ่านวิกฤตไปได้ระวีจึงกลับขอบคุณพิสมัยที่ช่วยเขาและพนักงานที่ร้านเพชรของรักจัดโปรโมชั่นลด 25% ทั้งร้านส่วนราณีก็ดูแลคุณนายเหมยเป็นอย่างดีแม้เหมยจะบ่นรำคาญราณีแต่ก็เริ่มยอมรับในความดีของราณีรณกรมานัดดูตัวกับทิพสุดาเมื่อทั้งสองเจอกันรณกรก็ตกหลุมรักทิพสุดาทันทีเมื่อเหมยไม่อยู่บ้านดวงพรก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนส่วนรักก็พานักร้องในบาร์มานอนที่บ้านเมื่อดวงพรกลับมาเห็นก็ทะเลาะกับรักจนดวงพรแทงลูกรักจึงรีบพาดวงพรมาส่งที่โรงพยาบาลเมื่อเหมยมาเยี่ยมดวงพรจึงได้รู้ความจริงทั้งหมดดวงพรจึงขอหย่ากับรักทันทีตอนที่10ระวีมาตักบาตรกับราณีเนื่องจากเป็นวันเกิดของระวีราณีจึงถามว่าระวีอยากได้อะไรระวีจึงบอกว่าเขาอยากให้พี่น้องกลับมารักกันเหมือนเดิมทำให้ราณีถึงกับหนักใจเหมยหนักใจที่ดวงพรจะหย่ากับรักจึงตัดสินใจไปคุยกับพ่อแม่ของดวงพรก่อนเพื่อไม่ให้ทั้งสองหย่ากันราณีมาหารณกรที่บ้านเพื่อขอร้องให้รณกรไปงานวันเกิดของระวีแต่รณกรยังโกรธอยู่จึงบอกว่าถ้าเขาว่างก็จะไป
ราณีโทรมาชวนให้รักมางานวันเกิดของระวีรักจึงด่าราณีกลับมาว่าดวงพรแทงลูกและร้านเพชรของเขากำลังจะเจ๊งยังไงเขาก็ไม่ไปงานวันเกิดของระวีแน่นอนเหมยไปคุยกับพ่อแม่ของดวงพรและเกลี้ยกล่อมจนสำเร็จเหมยกลับมาก็เจอกับรณกรขอให้เหมยจัดการนัดเจอกับครอบครัวของทิพย์สุดาลูกสาวประหลัดให้เพราะเขาต้องการแต่งงานกับเธอเพื่อสร้างภาพลักษณ์ก่อนลงเล่นการเมืองส่วนเลิกทำบาร์และเลิกกับชมชวีเขาจะจัดการเองเหมยจึงตอบตกลงส่วนเฉินก็หาทางทุกวิธีมากลั่นแกล้งโรงแรมของระวีอีกจนได้ราณีมาขอร้องให้เหมยไปงานวันเกิดของระวีแต่เหมยยืนยันว่าจะไม่ไปเพราะครอบครัวของเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดและเหมยก็มั่นใจว่าลูกๆของเธอไม่มีทางไปงานวันเกิดของระวีแน่นอนรณกรบอกกับชมชวีว่าวันนี้เขาจะไม่เข้าร้านแต่ชมชวีเห็นกล่องของขวัญก็เข้าใจว่ารณกรจะไปงานวันเกิดของระวีทับและจันแรมยังคงเดินหน้าใส่ร้ายร้านเพชรของรักว่าขายเพชรปลอมเมื่อรักรู้ก็รีบตามมาชกหน้าทับต่อหน้าลูกค้าร้านเพชรแต่ก็ถูกทับและจันแรมต้อนจนมุมรักจึงรีบหนีกลับไปรณกรเอาของขวัญมาให้ทิพย์สุดาฉัตรที่ตามรณกรมาจึงรู้ว่ารณกรกำลังมีผู้หญิงคนใหม่ที่งานวันเกิดของระวีราณีขอให้เหมยรักและรณกรมาแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมาทำให้ราณีเสียใจมากจนร้องไห้ออกมาและเธอก็สารภาพกับระวีว่าเธอไปขอร้องให้ทุกคนมาแต่ก็ไม่มีใครมางานวันเกิดของระวีเลยระวีจึงบอกว่าเขารู้อยู่แล้วและขอบคุณที่ราณีพยายามทำเพื่อเขาจากนั้นพนักงานก็มาแจ้งว่ามีของขวัญกล่องใหญ่และมีกลิ่นเหม็นแปลกๆระวีจึงรีบไปดูก็พบว่าเป็นของขวัญจากเฉินเพื่อเป็นการขู่ระวีฉัตรรีบมาบอกชมชวีว่ารณกรกำลังติดผู้หญิงคนใหม่ชมชวีจึงสั่งให้ฉัตรไปจัดการกับทิพย์สุดาทันทีรณกรมาส่งทิพย์สุดาที่โรงหนังฉัตรจึงฉุดทิพย์สุดาไปข่มขู่ว่าให้เลิกกับรณกรแต่คนของบัญชาก็มาช่วยทิพย์สุดาไว้ได้ทันเมื่อลูกน้องมาแจ้งบัญชาก็ให้รีบไปจัดการกับฉัตรทันทีเพื่อไม่ให้เสียการใหญ่ฉัตรจึงรีบบอกกับชมชวีว่าเจอตอแล้วและคิดว่าทิพย์สุดาเป็นลูกของเจ้าพ่อจึงบอกให้ชมชวีรีบหนีไปกับเขาแต่ชมชวีกลับบอกว่าเธอต้องกวาดทองของรณกรมาให้ได้ก่อนค่อยหนีไปกับฉัตรจึงเร่งให้เธอรีบจัดการจะได้รีบไปจากที่นี่ระวีนึกถึงอดีตที่เคยฉลองวันเกิดกับรักและรณกรจึงได้แต่เสียใจว่าไม่มีใครมาอวยพรวันเกิดของเขาเลยรณกรจ้างป้าแม่บ้านที่ผับให้คอยจับตาดูฉัตรและชมชวีป้าแม่บ้านจึงมาบอกว่าฉัตรและชมชวีไม่เหมือนพี่น้องกันเหมือนคนรักกันมากกว่าบัญชาก็ช่วยรณกรสืบเรื่องฉัตรและชมชวีจนได้รู้ว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์เกินพี่น้องและบัญชาจะช่วยเขี่ยชมชวีออกไปจากชีวิตของรณกรเองทางด้านดวงพรก็เดินหน้าฟ้องหย่าเพราะเธอจะไม่ทนกับพฤติกรรมของรักอีกแล้วแม้เหมยจะขอร้องดวงพรก็ไม่ยอมและเก็บของออกจากบ้านไปเมื่อไม่มีลูกค้าเราจึงตัดสินใจสินค้าในร้านโดยลดถึง 50% ทับเกิดจันรามจึงร่วมมือกับเพื่อนไปกว้านซื้อทั้งหมดและแบ่งเงินกันจันรามจะไม่แก้แค้นรักแล้วเพราะเขาได้รับผลกรรมแล้วระวีคุยโทรศัพท์และคุยว่าจะวางระเบิดเที่ยงนี้เลขาจึงรีบโทรมาบอกเฉินทำให้โรงแรมของเฉินเกิดความแตกตื่นเพราะกลัวว่าจะโดนวางระเบิดแต่ก็ไม่ได้มีระเบิดแต่อย่างใดทำให้เฉินโกรธมากที่ระวีเอาคืนเขาแบบนี้ทางด้านระวีก็บังคับให้เลขาเซ็นใบลาออกเพราะเขารู้ว่าเลขาเป็นสายของเฉินระวีจึงจัดฉากทุกอย่างขึ้นโดยการซ้อนแผนการคุยโทรศัพท์คนเดียวเพราะเขารู้ว่าเลขาแอบฟังและไปรายงานเฉินแน่นอนสุดท้ายเลขาก็จนมุมและลาออกไปตอนที่21
ชมชวีขโมยทองของรณกรแล้วหนีออกมากับฉาดแต่รณกรซ้อนแผนด้วยการเอาตำรวจมาตามจับจนฉาดถูกวิสามันแต่ชมชวีหนีรอดไปได้ชมชวีเอาทองแท่งมาขายแต่ปรากฏว่าเป็นทองปลอมทำให้ชมชวีโกรธและแค้นรณกรมากระวีและราณีมาหารักที่ร้านเพชรก็พบว่ารักเมาระวีจึงพารักขึ้นไปนอนบนห้องและจะให้คนมาดูแลรักส่วนราณีก็ทำอาหารไว้ให้จากนั้นระวีและราณีก็กลับไปหงส์หยกมารับแหวนที่ร้านเพชรและบังเอิญเจอกับดวงพรที่มาทำธุระที่ร้านเพชรพอดีหงส์หยกจึงพูดกันแนะกันหนาดวงพรทนไม่ไหวจึงตบตีกับหงส์หยกและบอกว่าอย่ามายุ่งกับเธออีกเหมยนัดดูตัวรณกรกับครอบครัวของทิพย์สุดาจากนั้นก็เดินหน้าเรื่องแต่งงานที่บ้านทิพย์สุดาได้ฤกษ์ไทยมาแล้วแต่เหมยบอกว่าฤกษ์จีนไม่มีฤกษ์ที่ดีของปีนี้แล้วให้รอไปก่อนแต่รณกรก็ยืนยันว่าจะแต่งแบบไทยไปก่อนแล้วค่อยแต่งงานแบบจีนทีหลังแล้วรณกรก็เอาเครื่องเพชรที่บัญชาให้ไว้เพื่อเป็นของขวัญแต่งงานมาให้กับเหมยเพื่อให้เหมยช่วยเลือกเมื่อเหมยเห็นเครื่องเพชรก็จำได้ว่ามาจากร้านของรักมาเซ็นใบหย่ากับดวงพรและสัญญาว่าจะหาเมียใหม่ให้แต่รักบอกว่าไม่เอาเพราะเขาคิดว่าเขาอยู่คนเดียวจะดีกว่ารณกรเอาการแต่งงานมาเชิญระวีแล้วรณกรก็ถือโอกาสเคลียร์ใจกับระวีแล้วรณกรก็เล่าว่าเขาเอาการแต่งงานไปเชิญรักแล้วรักจะปฏิเสธแต่รณกรก็ยืนยันว่าอยากให้รักมาอวยพรงานแต่งงานของเขาระวีจึงสัญญาว่าเขาจะลากตัวรักไปงานแต่งงานของรณกรให้ได้วันแต่งงานของรณกรระวีก็มารับรักไปงานแต่งด้วยกันตอนแรกรักจะไม่ไปกับระวีแต่สุดท้ายระวีก็ขอร้องรักจนรักยอมไปกับระวีส่วนชมชวีก็แอบปลอมตัวเข้ามาในงานเพื่อรอแก้แค้นรณกรระหว่างทางระวีจึงพูดความในใจที่เตี่ยสั่งเสียไว้และขอให้รักกลับมาบริหารโรงแรมเพราะเตี่ยอยากให้ระวีมาบริหารช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วตอนนี้ศึกในโรงแรมก็สงบแล้วเหลือแต่กับเฉินที่ยังไม่หยุดจึงอยากให้รักกลับมาช่วยกันเมื่อทุกอย่างจบลงเขาก็จะถอยให้กับรักมาบริหารโรงแรมแทนราณีก็จะถอยให้กับรณกรมาดูแลโรงหนังส่วนระวีและราณีก็จะไปทำธุรกิจส่วนตัวรักจึงเข้าใจทั้งหมดที่งานแต่งงานของรณกรมีแขกมาร่วมงานมากมายระหว่างนั้นเฉินและหงส์หยกก็มาร่วมงานพร้อมกับบัญชาระหว่างที่ระวีและรักกำลังรีบไปที่งานก็มีอุบัติเหตุมาขวางทางไว้ทำให้ระวีและรักมาช้าไปด้วยระวีและรักจึงเดินมาแทนแต่ระหว่างนั้นราณีเห็นโฉมชวีจึงยิงรณกรและโฉมก็จะยิงเหมยแต่ราณีมาบังเอาไว้ทำให้ราณีถูกยิงส่วนโฉมชวีก็ถูกตำรวจจับเหมยเป็นลมแล้วมาฟื้นที่โรงพยาบาลจากนั้นทุกคนก็มารอที่ห้องผ่าตัดหมอจึงบอกว่าช่วยไว้ได้แค่คนเดียวปรากฏว่ารณกรตายทำให้ทุกคนเสียใจมากรวมทั้งเฉินและหงส์หยกด้วยตอนที่22จากเหตุการณ์นั้นทำให้รณกรตายแต่ราณีปลอดภัยเมื่อราณีฟื้นและรู้ว่ารณกรจากไปทำให้เธอเสียใจมากระวีขอบคุณราณีที่ยังอยู่และไม่ทิ้งเขาไปไหนที่งานศพของรณกรทุกคนเสียใจมากเฉินกับหงส์หยกก็มาขอร่วมงานศพด้วยรักจะห้ามแต่เหมยก็ยอมให้เฉินและหงส์หยกมาร่วมงานด้วยเหมยโทษตัวเองที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดและยิ่งเสียใจหนักมากที่รักลูกชายคนโปรดเดินจากไปพอไม่อาจทนใช้ชีวิตในบ้านที่มีแต่ความทรงจำของรณกรน้องรักได้เพื่อนของทัพและจันแรมที่ช่วยไปปล่อยเพชรนัดมารับเงินแต่เมื่อทัพและจันแรมมาก็มาเจอกับรักจึงเล่าว่าเขาร่วมมือกับบัญชาเพื่อตามจับคนที่โกงเขาจากนั้นตำรวจก็เข้ามาแต่ทัพไม่ยอมและยิงตอบโต้ทำให้ทัพโดนตำรวจยิงและจันแรมถูกตำรวจจับส่วนเหมยก็มาใช้หนี้บุญคุณคืนราณีด้วยการคอยดูแลเธอที่โรงพยาบาล
เมื่อพิสมัยมาเห็นก็แอบแซวแต่ก็โดนคนในเหมยเหน็บกลับมาจนได้เหมยทุกข์ใจมากจนล้มป่วยราณีจึงแกล้งคุยกับพิสมัยให้ระวีได้ยินว่าเหมยต้องการกำลังใจจากลูกๆระวีคิดได้จึงรีบไปเยี่ยมเหมยระวีมาขอโทษและเคลียร์ใจกับเหมยแล้วระวีก็ขอกลับมาอยู่ที่บ้านเพราะเป็นห่วงเหมยที่ต้องอยู่คนเดียวจากนั้นเหมยก็มาหาเฉินและหงหยกที่โรงแรมเฉินและหงหยกตกใจที่เหมยยอมวางทิฐิบุกมาขอโทษพวกตนถึงโรงแรมเฉินและหงหยกเองก็ยอมวางมือและซาบซึ้งในการมาของเหมยในครั้งนี้ต่อมาวันเกิดของเฒ่าแก่จิวจึงจัดให้มีการดูหนังฟรีที่โรงหนังเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดเฒ่าแก่เฉินกับหงหยกก็เอาไอศครีมมาร่วมงานสุดท้ายรักก็กลับมาทำให้คุณนายเหมยดีใจมากรักตัดสินใจกลับมาทำงานที่โรงแรมกับระวีโดยมีข้อแม้ว่าระวีต้องอยู่ช่วยเขาบริหารระวีจึงตอบตกลงเฉินมาแจ้งข่าวว่าหุ้นส่วนของเขาไม่สร้างโรงงานข้างโรงแรมของระวีแล้วทางระวีรักและเฉินจึงร่วมมือกันเพื่อทำให้ทั้งสองโรงแรมดำเนินไปอย่างราบรื่นส่วนเหมยก็ให้ราณีมาทำบัญชีของที่บ้านทั้งหมดแล้วเหมยก็วางแผนว่าถ้ารักบริหารโรงแรมเข้าที่แล้วเธอจะให้ระวีมาช่วยดูแลกิจการแทนเธอจะได้วางมือเสียทีสุดท้ายครอบครัวก็กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งผู้เป็นแม่ทุกคนรักลูกเท่ากันเพียงแค่แสดงออกไม่เหมือนกันเท่านั้นจบบริบูรณ์